ต้นขอเมพานออกมาไกยน้องมีหน้าบางเลียนโตฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาน้องเตลจีโตขัดเวตัวบามิพนาในขอมลายนี่ละมัลเตงไอซุนินะตัวบาฮงอินนาเตละมัลตุงต่อยนะสะขอมเจียนี่มั้งอาจจะเป็นนางอนหอยนานต้นนงไหลซาอาจจะเป็นนางอนหอยนานต้นนงไหลซาเกียร์ดิ้งนักเกลนาเตมัดพาอินใจด้วยสิ่งสองไอ้นี่เกียร์ไอ้ตุ้งน้องหอยนานและตักลำขุดโตนาตักลำ
saya lung đâm loài tổ nghiệp toán đường mà đi tàu ba lung đâm tàu ba nung in ton tung mà đi na tu ni ta ta sa ba ni nom takin giang the ka hi manun na tunga he pi da khem pe phadin ka hun khem pe nang ma khut kwang mon ai so ko nga pe tàu ba pasian no Amen. Happy Sabbath Sabbath ทุพาสมรหัสเวนาคอมปียงไปโซมีเอสเอ็นเอดีคอมปียงไปอุลนาวเตตัวนี้นะนังฮิซาบันนี่จริงสังกินะฮิลายมดีน้องกิตัวฮักไอนี่เตอาฮิยังโตปาน้องทุกิมเปียหิมันนะตัวนี้คอมปียงขาเป็นโตปากะลุงดำลัวฮิลุงดำลัวหังจินตะกินเอาเสร็จพอดีบอกไว้ยิงสังเขาบอกพาเตอีมัวลุงดำนาตะกินเอาเสร็จดีบอกไว้เอาไปนัวมีตัมปีตักเตไปเทโลวินไอ้น่าลำปีไอตรงนี้ตัวมูนะจะตัวไอ้ตรงอมินนังจิดำนะฮิมันตัวนี้นะแฮปปี้ซาบันนักจิพาพาดีว่าก็เลยตัวปาทุพาลงดำลัวหางตัวนี้นะเอเต็งตัวไปนะองเก็บนะหางนะส้มรหัสนะ NAD คอมเปียฮิบังนะยอมขบเทเป็นตัวปานะหอยนาเฮียตัวปาทุพาฮีจีนะลุงดำมาหางตัวมักทำเลยนะ Praise and Worship เต้นลางสักเชียงนะอีตัวปาเปลี่ยนเจียวช่วงบางจีตัวปาลุงดำมาโตงาฮีปัสยามินพัดจังปักกว่าลุงดำฮีปัสยานลุงดำฮีตัวนี้นะปัสยานพันนะลุงดำมาดิ่งกะละมันฮีนอมาหางตัวนี้นะลายองไปอุลนาวเข้มเปตัวนี้นะนังเล็กเกยฮิลายฮิสุงนัตุนาหางนะข้าเสียงเท่านะโซตากเลียนนิสุงาข้าเสียงเท่าอากิบวกไหลตะกินนังเล็กเกยงบวกกันตัวนี้นังองกาพายนัจเจียกิเจียงตัวข้าเสียงเท่าตัวเจนับปอลเปียอีปอลปีจะระตัวปันทุกพังเปลี่ยนข้าขันโลนะองไปกิมเจียตาเฮนอาเมนลุงดำมาไงตัวนี้นะบางด้านนี่นะซาบัดยิงสังอิจัดเทนะหางนะกับลุงดำมาเดียกินนะมาไกลเตนะเซนทอนิวปนินะจีนะข้าจินออกมากันนะจีเจียนะกูกับโคมิโนเป็นมาบ้านนะเซนทอนิวจีนะยังโจป้าว่าซันแอนโทนิวซันนี่ใช่ไหมน้ำมันนะบ้านเน็กไตสารงมูเกียมซันแอนโทนิวไว้เป็นโจป้าว่าหม้อด้วยมันนี่นางบุญหิงกูกับเขาเป็นโจป้านะซันแอนโทนิวฮีเซนแอนโทนิวเป็นหม้อลุงดำมาไงตัวนี้นะไอ้เต็งตัวปาทุพาตัวฮิบังนะเบียกินจวนไทยเบกทำเราอีนะปอยเตะข้ามไทยนะยมนะตัวนี้จ้างดองของปันเปียฮีอีเบียกประเสริฐนะมินทันนาเตตั้งตอนตุงตาเฮนเอเมนเอเมนตัวปายังเอเมนนะจีจีดีว่าตัวปาหอยลัวฮีนางเล็กยาดิงตัวปาตัวนี้นะหอยลัวฮีลุงดำฮังลาเชียงเท่าชิมนาขัดตรงนี้นึงวันทั้งเล็กทักจีนะมังมูนาเลียนสอมิลหะแนวขัดอิทุบุลปุฮิยาตัวเป็นเสียแต่น่ะนิตาซิมยิงสังชิมองซิมขึ้นในวันน่ะตัวนี้นะชาวบ้านนี้นะเกณฑ์กองซิมเราเป็นนะอีเลเซนซุงะอีกำล้นงาฮีบางหลายเชียงเท่าอีเลเซนซุงะเลเซนซุงะบางหลายเชียงเท่าฮีเลเซนโอ้ขัดน้องดองเกี่ยวไอ้เปล่านะสมนี่แหละชุมอันแนวสมนี่แหละชุมนั่นเองที่บอกไว้ไอ้นั่นซาบานะซิมคมดีเฮียงเปล่านะอเลียนสมนี่แหละชุมอันแนวสมนี่แหละชุมอิมุกิมตะเคียมมุมอซิมนี้เปล่านะอเลียนสมนี่แหละชุมอันแนวสมนี่ชุมซิมกิปันนี่แหละซิมนี่แหละชุมมันลุงดำฮีทุ่มมานปิลนาเสียมนาเละทุ่งไงสุดเทนาเลอินจัวเขียดิงอินตัวเตป่าไม่ลมามาฮีเลเซนชุดกำเงินจงนางอาดิงินจัวเขียดิงอินป่าไม่จีแต่ก้อยดีฮีน่าสงสารทุ่มมานก้อยดีฮีหมอฮีหังตัวปานทุพาหังเปียกสักตาเฮน
ลุงนำห้างอินาอีไปจาดิงตอมขัดโปรแกรมของพลักดิงหิงอามาไซนะเลียห้อยหน่วยนะมิชชันนิวของซิมินาตวงซิมคิดเชียงนะเอลันตานุปีแอคชั่นไปดีงาตัวแอคชั่นอัสละลายตะกินะลายสุมปีดอนนาของผมดีฮีสุมปีดงดีกินะเฮปินาโตเบลล์คริกปนินะเอวไอเตมีเกียรติready อินะองค์ก้อยสกุลบางยามจีเลมิชชันนิวเกียรติคิดเพดินะนุปีเต็งไปปาดีงาเอลันตานุปีแอคชั่นเต็งไปดีงาตัวลายตะกินะสุมปีดอนนาอมดีงินตัวสุมปีดอนมันเพดินะฮิลายาองไปนะออสตินปนินะเสียเปาปูเสียเปาขันโตสุมปีเตอาบนาในดีหังโดยมันนะตุยนะมิชชันนิวอเกนดีกินะเลียหอยนูสัมไปนะตัวคิดเพดินะแฮปปี้นะโตเอลันตานุปีแอคชั่นเตนันนักยินสักนะอีหุ่นเตตัวบังนะไปตัวดีหังเจตัวของจะสักยิงตัวบ้านทุบบังเปียเฮลาตัวนี้สาบัดทุบผ้าเบคเลวนะเปลี่ยนจีสุงบังเกนฮีตัวบ้านมีตะกบอเตบังจีหอยฮีนังเล็กตัวบ้านหอยนะหอยสาเบคเลวนะอามาลิมเลเมลซุนปัสยันเมลซุนฮิกิงเก่งจันไกเบกเอ็นเกียนสิโนอะไรปัสยันเมลซุนก็หิมอกะตัวนี้สาบันนี่ตัวป้าทุพาตัวปัสยันลิมเลเมลซุนะองไปมีแค่ตัวนี้นะเกยปัสยันเมลซุนฮีอิงตัวมันนี่นะตัวนี้นะปัสยันตัวนุ่งตะคอมินะปัสยันตัวมินผัดคอมินตัวป้ามินผัดยาเบกทำเราอินตัวป้านะผัดเจียงตัวป้าลุงดำยาทุพังเป็นเนี่ยตัวนี้ฮิลายะตัวขาเชียงทนนังแหลกไอตัวองบอกสุนีมันนะลุงดำลัวหังตัวนะมิสินเอาแกนี่นะหอยนูสัมดิยัง Happy Sabbath ตัวนี้อีกกำลังตั้งชูซักดิ้งเอทุลุเป็นในลำดังอภิญนาสางจิทุลุฮีagain ป้าเป็นรูวิมฮีรูวิมมาดิ้งเอจะออสกีแอดเวนทิส University สางเป็นในลำดังเปียนาสางคัดอฮีฮีรัชกรรมจะออสกี Adventist University เลยตั้งตรงอาอม 7-day Adventist โซลาสังและตันซ้อมสังอินตัวมากรมชมลายเองสับสมเมชมนาสมปีงะปอคันงะโอเฮเฮสมปีเป็น University อัตอยลาสินนาอินเดเตปันอเลียนโซอินเดเตอาลาสินเทนดิงเอ็นสังทักขัดลำนาอากิจังเคนเฮไอซองเอ็นโรเวมาดิงเอ็นสาวเป็นสับสมเมชมนาสุมปีสร้างเงินลำดังสักหวยจอฮีสอดปีไลไปกินสุมปีกิรอนมาเองสาวอมนาซาอสกีคอปีอามาเลอาซีอัลโลนาบะฮอโอฮีอามาโนปาเองตานุตาปาอันเนนายเกโอฮางินอัลโลนาเองซาอสกีตปิโดสังอาอักตาเตสังอากาลอมปอคันเนฮีอามาโนตังนาอาหอยหุซามนาคัดอหิมันินอามันหอยสาฮีรูวิมซองทุกิมฮีอามันพาสเตอร์อาเซปนาขังลำรัชกามะ 7-day Adventist ปอปีสางอมโลฮีอามาลุงตังสุงอาเกียนาบังอุนอาเปียนเทโลตอกิบังอาโซโลอินอาเกียนาอุมังเยลโอฮีกุมกุกของซอดเกจางเงินรูวิมเอ็นซาออสกีตาปิโดสางยินสางเสียปีปาเกียงปันสางพาสเตอร์แซมดิงเงินสับนางะฮีรูวิมอินเปียงไทยหมอกเดียมจีอ่างไอสุดลุงกุนาอุทักตินของปอกเกเคอามาโนปาเอ็นตัวเอ็นตาปาชุมเนโออัตปาเลียนเป็นอุตันคัดอากาศดิงจางเงินซาออสกีคอปีอามาอินกวนของลาวตาโอเฮอามาตาปาอาเลียนเป็นอิน Adventist ปอปีสังคตะสังอากาศเทเป็นรูวิมอาดิงินนาลำดังทุบยังคัดอฮีฮีสังอากาศคิดจอกาลนิคิดจางเงินรูวิมอินนิตากลาเมลาเซนโทอาศินนาปังเตปอคัดพวนเคียฮีกาโลพมอจิฮิโลฮีอหิซงเงินนาปังเตอากิเฮลนาอุโตปะตอยนา
งาจิงโอเฮสางนาปังจานี่ละซ้อมซุงปันกุกแต่อาคัดเวนามินิซ้อมลีละงาซุง Thursday นี่ตากลามินลายเซนทอสินนาอาหงไปตาโอเฮลายสินนาอินเจซุงคาตาภาษาโนเตและนุเมโนเตกิกริมโอมินตูโอเฮรูวิมอินแอดเวนทิสปอปีนาบปีเตซุงปันทุคัดสินเปเฮอามันดนาเตดงาอดอนาอมุนาดิงอุนนาปังเตอามาลายเซนทอจัดแลมโอเฮตัวคิดจางเงินรูเวมอินาอาเบลนาดิงอุและสินาดิงอุอามาเกียงอาคากินาดิงอุนลาสินนาทูเป็นอามาอีเมลต่อคาคีอาดังนาปังเต้นจงสักขาอุอาหิมานินลายเซนโทสินปอลของตามแซมโอฮีอากิปอคอมนาปังเต้สุงปันกลุ่มสอมวาอาภาภาษาโนคาตินสัตเตบอตอมเตบจงสังเฮตัวเป็นอภิยจเกเลลายเซนโทสินและสัตตัวเป็นอภิยจเกเลสางปันเขียวแค่ดิงจีเอ็นสางเสียเต้นบาวเฮลโอฮีอามาแค่สันนาโตลาเซนโทสินบัวสุงาอามาอาหงกิเฮลฮีลาเซนโทอาสินกอมกอมินอาสินกอมกอมินสเตปบอตอมอาเตปนาเพียโซตาอามาปอสุงาอามาอัตานซาเป็นและอัชุมันเป็นภาษาโนหงสวกตาฮีกลุ่มลางสังข้างมาเดลเอ็นตัวปอสุงปันโนเมโนลีและภาษาโนขัดตุยกิพมนาโตโตปัสสุกยังอาลุงตังโออาโปอาหิมานินรูเวมอาลุงดำลัวเฮต่อเป็นซาอุสกีตะปีรสังอามาอาจิงเยนอาลัมดังชุบยังขัดอาฮิเฮกลุ่มลางสังกาหุนกิจางเงินอาดังสังนาปังสกิหงกิเฮลอาหิมานุนและเซนโตอาสินปอหงตำแซมโอเฮตูตาดีเอ็นกลุ่มซ้อมและชุมปานีกลุ่มซ้อมและกุกกวาลนาปังนาปังยัดแต่ตุยกิพรมเจงเองกิเกนสาโอเฮตัวเป็นซาออสกีตะปีรอสังะรูเวมอาจิงเอ็นอนุนุงเป็นอาลัมดังทุบยาอาเฮเฮกำตอเกนโซโลจงเงินอามาอาลุงดำลัวเฮโตปาปัสยาเอ็นอามาคุดสุงะอนุงตาคุดจัดขัดอาเฮจิงเอ็นซาออสกีตะปีรอสังะหงปอกอาเฮมานินกะลุงดำลัวเฮอามันจีเฮตัวมากรมชมลายเอ็นโลแต่ซาบะสอมและชมนาซุมปีต่อรัสเซียกามาซาออสกีคอปีอาซาออสกีตะปีรอสางอาจิงเอ็นสางเอ็นทักขัดลำนาอะโนหุมานุลุงดำลอยเฮตุกว่าไตซาบะสอมและชมนาซุมปีปอคัดต่ออากำลาสักลำรัสเซียกามาซาเลคาร์ดคอปีอาคาลำและกิปอขอบนาลำพอปีคัดฮอนนาจิงเอ็นกิโหจิงเฮจนสอมเนลกว่านี่เอ็นพาวตาเกนสุมปีเปียกจิงเกลนะฮิมานุลุงดำลัวเฮลุงดำ
An tung kong kha te tang tem kham sa boy te ki pha din dem kong hon sa ke ya mi khat ding ve a te zia jal kong kamoa ka ten na di hi ta ti za liang mi din lung bul ngai ke Ain còn qua nhìn khi khổ mai tay thế ma ada mai chỉ bang ki mulo pi lung la to ka ki noa ha nei leng ka le muam ta i za liang in lung ngai ke la saktela zangrom mama van gam mano vive ma main tuai piaks ket subie amna kanini wan samram ko te biak zawa to pa pasian nang ma hoina te hangin tuin ko zo mi te
ต่างลายตุมาคุมสารสามีเปกานะพ้นนาสางตัวละจะตาคิความที่ใครมีมนุนเตัวปานามินขับพัดวีเตัวปาฮิจงอินฮิเลยตุงอาอมลายใครมนุนนังไม่น้องบอลคนสาบานคำน้อมตุเนียกลากระสังมาบุญตัวเตซีใจคำก็งิมนาไว้มาบังินตัวนี้ก็ตุนดงนาตาเจนงมาไกเดียนี่สิมกันดุนต่างนาแต่ว่าก็เสพกบอลนาแต่ว่าตัวปานังมันองมาไกยินคงเปียกแค่ชมปีเตียงจีตากลุหิมาแต่ละนังมันองปุงสักินตัวเจ้าจังตัวปาคงเปียกแค่จอดนาดินทรงท้าเรื่องอะไรแต่นังมันน้องกดสาอมมาบางน้องกวนเซมมินไปเจ้าเซมมินนังมากำเล่ดีเซมเทตันูตะปาเตน้องอิสักลายดีแหละตัวปาตัวเจ้าอินทรงฮิลายาอมมิมาลขัดเจดิทักินฮิลายาคอมพิกไปมนุนนังมาตัวกันอายุเซมินนังมาสงะจิตักเซมินก็สมจนกับไปจนนาเตลจงนังมาได้นามันจนอสมวิเวหินกับเปียกูเจียงจงนังมาได้นาบังอาจเปิดเทยองหอมเคจูอินนาตักตองไปขงามตนูตะปาเจน้องอิสักดีแหละกับเปียกสุนเจ้าจงตัวปานังมันตัวปาน้องเปียกสน้องปุ่นสักดิ้งตัวเบกทำลวินฮิเลยตุงบุบโจมีเตแต่ละมังอากางอวมเตตุงนังมาทุพะพวกเทกิกดินหินาตาเตน้องเสียมดีดินยิสุคริสต์มินสวงอินนังมาขุดกวางพ่อน้อยสงคงเกี่ยวไปวันตรงปาปเสียน้อมอาเมนลุงดำมังไงเลยกว่าไอ้ตัวนี้นะมิชินองเกนสักหอยนัวฮิจงอินะเอ็กชันซองซาฮีเอลันตาเตนบจีซาฮีกว่าลายอาจจะน่าลายอาจมังเทมันเราเจนไกลไปกันลายองอาเดียมมอกูก็ลายสนักทุปีลัวฮีโตปานะเอลันตานุปีเอ็กชันเตฮิจงอินมิชินองเกนหอยนัวฮิจงอินะทุพังเปียกสักเบกทำลอยนะอามาอีอาดิงนะโตปายมุนะอีกสันนัดเทนะฮิบังอีกสันนาเตหังนะโตปาลุงดำมาโตปายลุงดำนาจำเตฮีจิตัวเกนมาไหมตุยนะอีหุ่นเตไปโตดีหังอ่ะอดียกกันนะซาบัสคูลเป็นเอลดาสวนกิมเละเชียเต็งนะออกมาไก่ดีงาตัวคิดเจงนะคินเดอร์การ์เดนเละ primary เตฮิลายะมอโนฮิไงนายส่งอะมอฮิดีงนะตัวคิดเจงนะโอ้ junior and primary ฮิลาฮิดีงนะคินเดอร์การ์เดนเตอันหน่วยอะมอตัวฮิดีงนี้ตัวคิดเจงนะฮิลาฮิสุงะฮิฮอร์สุงะadult and youth ข้างห้ามเตเละข้างโนเตกี่กอมดิ่งฮีตัวมันไอเวกินแฮปปี้นะตัวดิ่งนะเกนช่วงเงินดิ่งไอ้กว่าไอเวกินดิ่งนี่ตัวคิดเจนะอิมุนจะได้ไปดิ่งนะไอเวกินดิ่งเนี่ยอวังเลียนตัวป่านังมันน้องอินนาเตกิจิงินะตัวป่าโกเตน้ำมิดนาวแต่ตัวหงเงินตอนตรงอินก็ว่าน้าวน้องอินนะทุพาน้องเปียตัวนี้นะซาบัดนี้นะตัวป่าเซียนโกเต็งน้ำมันน้อยของกูนุฮีกิจินนาเลตัวป่าหอยนาโดนนางมาเกียงจวนดิ่งแล้วขัดจงอมเกยไอ้จงอินนางมาสิสันินน้องโซป่าไอ้สารเลียนขันเดียวสมลิเกสว่าหมอนาเตสีบังอัสันหางอินวูบังงูสักตัวปันตูนี่นะตัวปันนางมันทุพาน้องเปียกดิ่งกงเงินฮีตุนจงเลเซนสินดิ่งหุ่นกเลเซนสินนะว่าเชียเตเข้มเปไอ้เข้มเปตัวป่าเชียนางมันทุพาเปียกสักเบ็ดทำโลวินก็มีปีมาไม่อินจงตัวป่านางมาอีทุลลาเตหอยรวยมันจัวเขียดิ่งไปเขียดิ่งฮิโลวินกระสุนว่าคนอินอาจามเตะเทียนเลยก็เทโลก็เตโลทุเดน้องเตลสังเนี่ยดิ่งข้าเชียงทนตัวนี้ละฮิลายะตัวป่านางมันน้องบวกสุกตาอินเจสุขจิมินสวงเงี้ยนินกงทุ่มอีกวางเลียนตัวป่าเชียน้อง
กันมันไอเจนไม่ข่าวเป็นจังมุด Hello, good morning and happy Sabbath. Happy Sabbath. Sabbath Shalom. Koi tutna anga lo te tutna lasak ding. Tutna nga jadi hallelujah. Tu ni pen pasyan kamal ki kum ding yang. En pasyan tu sin ding yang. Pasyan nai ding yang. Amma anai te maya pasyan ay te tom ding hallelujah. Kale amasay na ekipat te na ding ina tu zongen zel ni. Pasyan kamal ki kup ding chang na ay de. Ay ngai sut ay kay san ichi sang ina pasyan in bang de sakya. Pasyan mai pa zonga amang lamla tak tak. Amang de sak tak tak. Amang tel sak no bang yam chi zong ding yang tu ngen kom ni. Van tungam ko ting bek to pa pasyan. Tunina to pa na sabat ni siyang toni nong sak manina na tukalong nam kong ko hi. Tunin na maino ya to pa na tute na kamalte sinua mong to pa teibe no mong nang men to pa ong tel siyam sakin tel siyam nang pingyarin upna thang has sakin kamai wakat to ading haksat nai zongina o akhem nai zongina Sunday loy pial zongina sian na haksat na te ka kitak lo na dingun le nang ma sunga muang tak le ki ap taka kanun taka kaput zo na dingun kha chahat na ong chahat sak ding chi lungul na to tuni kong thum na to nong zaka ka ki kup dingu kamalte sa thau nong nil sak ding den jesu min toi thu tengen ko ng pa pasian amen. Van tunga mi khem pe akipay dingin ng kasama mi khem pe alungul khem pe kipahi nang bagina tanu khat anei bangin kitwa lete to na tanu college ka in to da college ka na sang pane samarong cha ding hui pin na sa takina nunghen la tornado tengomen la lampi te tuin tum pokate singin del lampiom lo in chia lo phamoi to lai takina na veng pa kharin lampi pen tu lai takina phong lai te jong ke ven mo lampi te jong se go ven ayang kaza khata wa Texas no lampan ki pai to the hi chi hen la lampi khadongom to hi leตัวลำปีเป็นไอ้เทยตัวเป็นตัวนักตันูเป็นอินงตุนนัดยิงนะเมสเซจตัวอีสงอินะอินสตาแกรมตัวอีสงอินะ Facebook Messenger ตัวอีสงอินะนักฮักเทยเปลี่ยนมันฮักดิ่งฮิตเตวันตุงลำปีอีไปลายตะกินะฮิเลยตุงโดยมังปันอโศสามุนสุงะปัจเจนตัวบังเลียนมันตัวป้าเจสุนะมีเข้มเปล่าลำมงหิลนัวมามีเข้มเป็นตัวลำปีตัวนวมดิ่งฮิมจีเป็นยังไงสุดเด่นกิสามีตัวมันนี่นะลำปีเป็นหุยปีเตียงนุ่งอินะกัวปีเตียงนุ่งอินะตัวบังลำปีงไปเตะตัวลำปีนัตุนเปลโมนัดยิงอินะทัวมาตัวเตนะตูนี่อิสินิงเลเซนเตฮีกำงะสิมนี่ทุมันเลยินจวกเกยินปิลนาเลลำลานาเตลนาจงเลเบอินเปล่านาก็เลี้ยนสมนี่เลยทุมันเอาสมนี่เลยทุมันเลยินจวกเกยินปิลนาเลลำลานาเลเตลนาจงเลเบอินรองเลี้ยนสมเลยสักกี่เอาสมเลยสักกี่นาสุงะตัวป้าเจสุนะ sanctify them by your word your word is truth ปัศยันกัมมัลเบกทุมานอมฮีปกติเลยตุงทุมันกิเทยโลดิ้งฮีโมนายนองตัวมจิพิจี
ลายเสียงทวินทุมันเลยินปิลนาจงเลยินเจียมันนี่นะตูนี่นะตัวไงส่วนดิ้งยังตูนี่กูเลสันฮิลดิ้งเปล่งเป็นอิตากาเกยส่วนคิมฮินะกะโจมาเสียส่วนโนภาษาคายเสียมังบอยกอลเปียกสังเสียฮีมังเป้าเสียมาฮีเสียมุงโนเอาปัจจันจันงนากะลอมฮีเสียคายปูฟอยดากะอามาตังฟ้าลายเกจงตังฟ้าหิงเห็นตูนี่เขาเต็งอินะไอเทยบังอินังมาไก่ดิ้งหิวตัวมันเนี่ยตูลายตะกินตัวลำปีอิตดลายตะกินตัวลำปีอิไปลายตะกินฮิลำเป็นตังไซโซฮีฮิลำเป็นกอลโซฮีฮิลำเป็นอินงตุนดิ้งฮีอัจฉีตัมปิตักลำปีตัวมึงกิสวกดิ้งฮีไอฮีทรงอินนั่งอินนับพอกดิ้งฮีเละทุมันเลยดิ้งปิลนาทรงเลยดิ้งลำละนาเละเตลนาทรงนาเลลิกินกูฮีขัดเวนาอุบตานเทนอนโลดิ้งฮิเลตเบกบังมาลุงขมวยโลเลยเบะทรงกูโลชูอุบทรงกูโลชูเงดทรงกูโลปัศยันทรงจุยกูโลบัมจิลามันองหิมังคินไอจังอ่ะไอยังตัวบังฮิโลอีปัศยันนังเป็นอัตโตดงนัสสิดงนันุนตักนาฮูสนัสันตบดงอ่ะอามาตุงอ่ะจิตักดิ้งอ่ะมังมุนาเลียนนี่แนวสมองเดฮีตัวมันนี่ตูไลตักินเอียดิ้งอินะป้าโตคมมายะเฮบียเลียนคนแนวสมเลยเนี่ยสงว่าHe has entered into the Tahagia. Van biak buk pasyanin. Jesu ma ama kutto alam to biak buk sunga alut kina. Eitering hot kian na vai ong hom sak to siam pilian Jesu kia nga. Ichi tak na inun tak na bup ichi tak dia manong dei. To pen Friday introduction hinchin.ตัวจังอ่ะ sorry Monday sorry Sabbath นี่ตาก introduction เห็นชิ้นว่าตัวเป็นทุกที่ประเด็นชิ้นตัวเนี่ย Sunday Monday นั่งไปตัวนึงกัน Friday คุบกิกดิ่งหิงลุงทำไมเลยกี่มันSunday นี่ยังไงนะSunday ทุลูเป็นปัสยันเลอามาทุสุงะจิตักนาปัสยันเลอามาทุสุงะจิตักจิเป็นตุนี่เลสินตุงโตนี่ในกิกุบดีเห็นจีนะลายเสียงทูมุนนี่องสิมนี่นะองตุไม่ดิ้งกันเฮียJohang alian giat aneu som thum lenia Johang alian giat aneu som thum leni som thum le khat pan sim tua chiang in Jesu in ama Juda mi te kianga kathua nakip u le kanung zui tak tak na hi ding wi thuman thu tak zong na thei ding wa tua thuman thu takin no te hong suak ta sak ding hi thuman thu tak na thei ding wa tua thuman thu takinโนเตหงสวกตะสักเลียงเจียกำมัลหอยตะกินเจียมแต่นี่นะตัวเตะอันนี้นะโจฮังอเลียนสมเลสกิอันเนวตัวแหลงดิ่งไทยป่านยังไงตัวเล่โจฮังอเลียนสมเลสกิมั้งดิ่งเลี้ยงก็โอ้ไงโจเล็กกิโลมโวตุเลี้ยงกิจะขวลเกนัดทุมันทุตักโตอามาเตเสียงโทสักินนัดทุอินทุมันทุตักฮีจิกัมมัลทุมันทุตักโตอามาเตเสียงโทสักินนัดทุอินทุมันทุตักฮีจิเล่ทุมันทุตักนัทเฮดีงว่าตัวทุมันทุตักินโนเตหงสวกตะสักดีโดยมังป้าเข็มนาเลอุบเขียนาเข้มเปียวปันอิสวตังนาดิ่งเป็น
บังกิสามีมจีเลทุมานทุตักตัวทุมานทุตักเป็นลายเสียงโทฮีนะตัวทุมานทุตักลายเสียงโทสุงามินอทุมานทุตักเป็นโจหังอเลียนสมเลลียนเอวกุกะตัวป้าใจสุนเกยินลำปีกะฮียานุนตากนากียาทุมานทุตักจงกะฮีฮีจีตัวมันน่ะเจสูอีเทน่ะดีกินลายเสียงโทชิมกิสมาลายเสียงโทเดตะกาทูเงนะไอซิมเตข้าเสียงโทวินองมาไก่นาโตเจสูกิเทียเจสูองเปียกหดเขียนนาสวตางนากิงาฮีจิองเกนนัวไม่เวตัวเตอิเลเซนตุงโตนี่นะปัสยันเลอามาทุสุงาจีตักจีเป็นลายเสียงโทสุงาปัสยันทัวจีตักอาจิตักมาอีพกปักดีนะเดเนียลเลอารมตาเตทุมไม่เวบังกัมมัลเลียนจิตาปุยมจิเลมิลิมายานะกุนเกดิงฮีจิกัมมัลเลียนตัวจิตาไกมันินกุมปีปันเมย์สปีอาโบลหางินไปเลวนุ่งเอตัวปานองหดเทียนเลยองหดเขียอินจิองหดเขจวินองหดเขตะเกเลจงนามิลิมายากุนเกนิงลายเสียงทวินตัวปากัมมาลินทุมานทุตะกินามิลิมายานากุนเกดิฮีจีนาทุมานตัวปากัมมาละจิตะไกมันินไม่พวลกิเดนนาฮีอังตัวปานหดเขเวเวฮีตัวเป็นทุมานทุตะกินอหดเทียนนาฮีไอ้เกเลตัวปาทุมานอะจิตักนาฮีตัวบังเลียนี่นะอิเลสินี่นะลายเสียงทวินะซาตานนะเสพติงเข้มเปียวหอกเขียดสักไอ้เกเลซาตานเสพดิ้งเข้มเปียวองเกนขี้ไหนมันนี่นะโดยมังปันตัวลายเสียงถูกอัดให้ดิ้งินกี่ฮิจงฮิตากามายาแต่ฮิจงอินอัตวมติวรีอัตวมอัตกน้อยดิ้งินนะอิเตลโลนะดีนะองหุมสักฮีเจลายเสียงโทอิเตลโลนะดีโดยมังปันองหุมสักบาหางยามจิเลลายเสียงโทวินโดยมังปาโกลเงียนตึงองหลักมังไอเจียงอ่ะโมตัวเตะลายเสียงโทอาชิมโลดีงินหนุปีนาวปังเตจงฮันทอนอาชิมเตอีมุดสวจาบังสักตัวกูเรียทุกแกนมินทังมาปะขัดินลายเสียงโทกูเรียกามากิหอมเตอีมุดสวจาเป็นอาจงอากิยามีจีลายเสียงโทซิมเตอีมุดสวจาโดยมังปันเนสักตัวเป็นโดยมังปาติวเรียมันนะลายเสียงโทซิมโลวินกัวมาคริสเตียนนุ่นตากนาดิงโจโลดิงจีเลเซนินองเกนเงียดตัวเตอันนี้นะลายเสียงโทสุงะลุงซิมบุกิบอันนี้เปียวมาตัวนุงฮักสัตนาสุงะกิบโจดีฮีอิมายาองตุงดิงเป็นนาเซมาซันเดโลเลเทโลจวกเทโลจีเตองตุนนีเจียงนะลายเสียงโทซิมเงียววะทูเงกากิอาบโลเตเปียวมาปุกดีฮีจีลายเสียงโทซิมโลวินทุงเงินเตเป็นกำตัวงะอินกัวอากิเตโลกัวมาเทโลอามันโจอาเทโลกำเปาอาตัมโจลายเสียงโทซิมเมลว่าหมกปุ่มทุงเงินคำตุงกะมะหนุปีฮนปอลคัดเป็นเด็กตะกาทุงเงินลายเสียงโทและซิมโลวินกำตัวลูกัวมาเทโลอามันโจอาเทโลขัดตบเปาเทฮีตัวมันละลายเสียงโทซิมาทุงเงินนาไปกินทุมานะเจสุเขปุงังคายจีอิเลเซนินองฮิลีอะตอมนั่นละมาหุนนุงากุบเขียนนางาดิงปัสยันเตลตัวเรมเนนเชื้อสักจิตเตนะบังเกมหิมจีเลปัสยันทุกคำเกมจิงดิงว่าเจสุอุบังนาเนดีฮิจีกรีกคอนทูวาซีลายไม้จังอาเลสมกวาเลทุมาปัสยันทุกคำเกมจิงจีเป็นเดนไอไลเสียงโทชิมนะนัทูโตนัทูมานิน
อามาเตเสียงโทสักินอาจีเป็นลายเสียงโทโลโตลายเสียงโททุมานเทโลปินนุนตากน้ำมันนุนตากน้าเสียงโทกินเทโลฮีปัสยันทุกคำปัลสัตปินนุนตากเสียงโทกินเทโลฮีตัวมันตัวเป็นทุมานนัทุมานตัวอามานัทุมานตัวอามาเตเสียงโทสักินนัทุอินสิมพันิงนัทุมานทุตักโตอามาเตเสียงโทสักินนัทุอินทุมานทุตักฮีจิตัวอเกนนัวมีตัวเตนิตอมนี้อนุงตะดิงตูลาสตัวกิปันหำสัตนาเลียนปีองตุงดิงเข้มนาเลียนปีจงอมดิงซันเดโลเลยเทโลจวกเทโลเรื่องตุนเตกัวเตเบกิบเดียมจิเลปัสยันทุบเปียกเลนาเยซูอุบบังอุบนาเนเตจิฮิเลเซนินเบลฮิเลเซนจาเลสอมทุมเลจาเลสอมเลทุมสุงะเยซูอุบนาเป็นทุทุกดีเตลตะเกเลเงียวเงาฮิจิฮีอายังAdventist belief สมเลขัดนา the Church of God บางเกนียมจิเล the faith of Jesus เยซูอุบบังอุบนาเนจิเป็นโตป้าเยซูนลายเสียงโทเป็นโตป้ากำมัลเนียทีเขียนโลหิจิฮิจิบางเกนียมจิเลโดยมังปันทุมเวอเจตนาย it is written จิเป็นโตป้าเยซูนาฮีเยซูนาเนจิเป็นลายเสียงโทเป็นเขียดคุกุโลฮิบังเลียนลายเสียงโทมันฮีองตุงเนียดีฮิจิเตเป็นเยซูนาเนเตฮิจิAdventist believe เลยฮิสุงฮิเลเซนสุงอเกนี่กะหุนองจิงใต้นะอตบนาดิงินะปัสยันตุงอิจิตักเทนาดิงินอทุมานเทกูลลายเสียงโทซิมกูลลายเสียงโทซิมโลวินะหมายลำนุนตักเสียงโทในดิงินกัวมะเปียงโจโลฮีนุนตักเสียงโทในไม่เบกทำโลต้นตุงนุนต่างนะอีตัวดิ่งหำสัตนาเตอนอกโจดิ่งินลายเสียงโททุกสุงะอลุงซิมเข้มปะภูมิโลเตปุกเง่ยดีลายเสียงโทและกำสังนุนแกนี่ปัสยันนี่นุนงนี่เจนะปัสยันทุกคำอเลนเตเลเยซูอุบังอุบนาเนเตลายเสียงโทวินจีเวโอนังเกนเป็นจูเกลเวอีจีเทเกเลลายเสียงโทนจีเวโอจีนัดจีเทนัดดินลายเสียงโทนัดซิมเงยเกเลลายเสียงโทวินจีเวโอจีเทเวทโลดีอย่างไงนาจีนาตาจงลายเสียงโทตัวปันตาเทโลดีฮิเตตัวมันลายเสียงโทตุงะจิตากินโตปาตุงะจิตากินลายเสียงโทจิตานี่ลายเสียงโทจิตากินะโตปาตุงะจิตานี่จีเนลุงทำไมยาตาขุดกีฬามินาเดนเตรอมเต้นดดนางเปียนเจเสียมังลุงทำไมตัลเกียนด้านนี้งานนะเห็นอะไรนี่นะ introduction นะงั้นจำแต่เขาห้ามใช่หรอนุ่มไม่นุ่มเป็นหุยปีนุ่งอินะอินจ่าดิ้งเป็นอปายนะลุงหิมอลอตายไหมลุงหิมอลอยจังอินะบางทีดิ้งจีนะสิวันสาเหตุตุนตัวกงเกนกิเป็นบางห้ามใช่แหละ repetition is the best teacher แต่จังอินะแต่เราทำสิ่งนั้นของยาสกิมปูเกนเป็นมันโลหิโลอาชีพโลหิโลนี่นะไอ้พ่อกินนังเห็นตัวนั้นมาบางอินะไอ้จงเป็นอีป้ายน่ะอินุนตักน่ะมองได้ตุยหัวปีไอ้ยามาเด้ซ้อมนั่นเสร็จละกะชิดำลุ่มตักอินะอินอิจากิกนังอินะลุงก็เลยไม่เนี่ยนะอามาอีกำมาลงไปตัวเตละกะตุนี่อินะอีเลสันเป็นบางอย่างเฉลยอี last day event หุ่นที่บาง stormy หุ่นไอ้เต้น่ะ
จิรำรุรำตักินะอีป้าแกนอีตุนเทนังอีป้าน่ะลายขังคักเตละกะทุปีมาสาขัดไอฮีอามาม่วงดิงและอามากำมอลตุงะกิงะดิงตัวบ้านน่ะตุนมันได้เนี่ยเป็นบางอย่างจะเลย seal for heaven วันตุงะดิงน่ะจับเตน่ะอิงะกูลไอฮี lesson เอ็นเลหังเป็นตัวเต็งบังกิมูยามจะเลย FSA อเลียนลีอันเนี้ยสมทุมนะ FSA อเลียนลีอันเนี้ยสมทุมนะนั่นไล่เสียงทูโอนั่นแหละสักแล้วจีน FSA อเลียนลีอันเนี้ยสมทุมนะ and do not grieve the Holy Spirit of God by whom you were sealed for the day of redemption โซไลนะขัดเวงเสียงหนึ่งนี่ขัดนี่จังอินเปเซียนอินโนเตหงตัดแคดตักนาดีงทูอาเจียนตักินหงละนาเละเปเซียนในสานาหินาอุหงจับเตนาอินข้าเสียงโทหงเปียอหิมันินตัวเปเซียนข้าเสียงโทนดาสักเกยุนเจเฮติงะบางจีฮามจิเลตัวข้าเสียงโทอิดาสักโดดิ้งเป็นอควาฮามจิเลเปเซียนน่ะเอเตหงจับเตนาหงเปียข้าเสียงโทฮีเจSeventh-day Adventist เฮตังอาอมเต็งเป็นตุยกิภูมิขึ้นเต็งใช่ไหมว่ากิภูมินั้นเราเต็งเป็นว่า special class ตอมกิบยามมาเลยเห็นอ่ะตุยกิภูมิขึ้นอากิปันข้าเสียงโทอิงาเฮียโอเคนักเรียนเน็ตสักบ่ต้นเป็นบ่ Sabbath school lesson สินนะจีน่ะตั้มจะเป็นบ่ทุยนะจะเป็นน่ะ discussion เล่นสังมาเห็นอ่ะปีนั้นต้นนักเรียนนัดละไม่เกินนับเวลามาอมเป็นนัดดงสินอะไรข้าเสียงโดนังอะไรฮะ Have you received the Holy Spirit? Ask your neighbor right now. อะไรข้าเสียงโดนั่นนี่ไหนฮะนังอะไรฮะ Alright Happy นาโตตัวเป็นมันบาเล่นาบังเตอินแทมจะกัดเซเวนซานังหาตาคิโบเลยซ้ำเลยมั้งอินุยเก็บปงมอหัง but it's a serious question ทุกปีมาใหม่มั้งข้าเสียงโทตุงตัวนี้นะภาษานี้นะเอเตหงซิลฮีใช่มั้งเห็นไหม lesson ฮิลเตจงแทมจะกัดกษัตริย์ตักนายนะอามาบังเกนเบยามจิแทมจะกัดฮิตังเกนเบน้องเอง Exodus เรียนสมนี่อันเดียวเก็ตปันสมเลยขัดกว่าตะกินเทปอขัดเป็นว่านาเทกลัวดังปอขัดสังปอขัดเป็นภาษาอีน่ะอ้อมน่ะลายเสียงเรามุ่นสังตัวเทจุลายซาบัดตกใส่เลยอะ right ตัวจะเป็นซาบัดอ้อยน่ะเงินแบบนี้ไงนี่นะแฮปปี้น่ะโตประเดี๋ยวซาบัดทูตัวกิใส่อิสินโลจังบอกซาบัดทูอีเงินต่างๆกูซ้ำเกมมั้งเห็นไหมไอ้ตรงเห็นตั้งอ่ะเลสนะซาบัดทูน่ะเป็นบางอย่างสิแหละเห็นตั้งอ่ะเป็นภาษานี่นะอามีเตอจับเตนะด้านขัดอินะมาเดseal จีเป็นจับเตนะพอขัดเวจังอินะ sign จีนะ sign จีกำมาเลยนะจง synonymous ตะกินะจังที่เจ้าที่จีมังไรนะ his ซาบัดลายเสียงเรามุนอากิยันนะซิมเลยห่างเป็น seal มีขัดอีตะเจอามาอีจับเตนะเป็นเอ็นเลยห่างตัวเต็งอ่ะทุกปีนำทุ่มกิดอกฮีจีตัวเป็นอะไรเสียงโทมนเป่าเวนังสิมหนึ่งมั้งสับนี้อินอาเสียงโทจัดดิ่งพอกอุนนี่ก็ส่งโนมาหน้าเซมอินนั่นน่ะเสพดิ่งแคมเปอุน่ะฮีดิ่งอุฮีอ่ะฮีส่งอินอันนี้สกีนี่เป็นโตปาโนเตปเสียนสับนี้อ่ะฮีตัวนี้โนเตนัตปานัตนูเตนัตปาเตนัตนูเตนั่นน่ะเซมปาเตนั่นน่ะเซมนูเตนักันหิงอุอหิอาเปมตาเตอหิจงอินนาบังมาน่ะเซมเกดิงอุฮีบะหางยามจิเลอันนี้กุกซุงเตงอินโตปาอินวาเลเลตุยปีเลตัวเตสุงาอมเข้มเปบอลาอันนี้สกินีตองาฮีตัวฮีจังอินโตปาอินสับนี้ทุพาเปียอินเสียงทุสักฮีเจเฮตังอาเป็นเลเซนเฮลเตนะอาเตนะบังหงรีมายเฮมจิเลตัวอิสิมนาเตงสุงอาเป็นจับเตนะตะเจกาว US กุมปีปาอีตะเจกาวอาเป็นบังกี้อาเฮมจิเล President of the United States
of America จีแต่สิตัวแก่เด้อตัวนั้นเป็นนะฮีเปอร์เซ็นต์นี่นะอามาอีแต่สิเขาขัดไอฮีฮีสับทัวเป็นบังอาณาบังน้ำเช็ดทุ่มเต็งกิมูฮามจะเลยอามาอีมินอามาอีไทโรอามาอีบางทีเนี่ยไทโรเป็นไอ้บ่าวตาวันทุนเนนาตัวเล่ territory เป็นทุนเนนาไอ้ส่วนเนี้ย territory อาทุ่มน่าเป็น territory เนี่ยอามาอีกัมเกติงกิดอกฮีจีน้ำมันขนาดนี้นะบางทีฮามจะเลยเปอร์เซ็นต์8%ตัว8%เป็นน้ำมันขนาดอามามินฮีอ่ะตัวจะอามาอีซาเป็นบางทีฮามจะเลยเพียงสักป่าจีเป็นของลักฮีจีตัวเต็งปนินะอามาอี territory เป็นบางทีอ่ะวันตุงวันไว้ตุยซุงเลยตั้งแต่อบอป่าเกี่กำมาเลยนะหง rephrase เกี่ยไม่ไงมั่วที่น่ะตัวป่าฮีจีนะตัวน้ำทุ่มเต็งอมสิเสถีจีพอหัดเต้นสังเกตดินะสังเกตว่าแหละ repetition is the best teacher นะสังเกตนะเกี่ยวว่าแหละไม่ละมันนะ repeat กินนู่นละ the best teacher เฮียบ้านอ่ะบางกิมูเฮียมเสร็จแล้วหุ่นนุ่งอ่ะปัศยันอาซาตักมีเตอินะเป็นบางจีฮามเสร็จแล้วSeventh Day Adventist น่ะฮีไลเสียงทงมุนเป็นอีมาภาษาเตียดิงบางลมนุ่งให้เป็นสังอ้อยจอตั้งว่าเตียดิงสังsorry ตั้งว่าเตียจะขินมาเต sorry ภาษาเตียเลยตั้งว่าเต sorry นุ่งอักเตียนุ่งไม่เตียดิงมาเลยลมป้าให้เป็นสังอ้อยจออีตัวเพียวเลยเป็นมา Seventh Day Adventist บางมุนเฮียมจิเลย Revelation 14 verse 12 Revelation 14 verse 12บางจีฮามจิเลยฮิตงะปัศยันอีอันหงจุยอามาตรงอาชิตักมีเตเป็นกว่าเตเฮียมจิเลยอามาทุกข้ามปัศยันทุกข้ามอาจุยเตหินตัวเล่เจสูเตจิตปันนาอเลนกิบเตอฮีเจ alright ให้ตัดเทมจิขัด who keep the commands of God Exodus สมนีอาณาเป็นบังกิโมยาปัศยันอีทุกคำ command 10 commandments กิโมไอ้ส่งอินะลิมตะกินะเอ็นเลหังเป็นตัวตั้งอ่ะทุกคำน่าเลี้ยงสังอาเป็นทุกเปียกน่ะฮิโซไอมาทุกเปียกน่ะปัศยันอีทุกเปียก these are the word of God จีน่ะ Exodus อเลียนขัดนาปันกิปันอาตามsorry Exodus อเลียนนี้สมนี้อันเดียวขัดนาปันกิปันฮิเป็นโนเตหงตันเขียป่าอียิปต์กัมปานีนะสาวสวนาปันยังตันเขียป่าอินะหงเปียกฮีจีนะเกณฑ์เห็นนะปัศยันอีอนุงจุยเตหุ่นนุ่งอ่ะตุยหัวปีหุยปีกว่าปีก้มกาละอนุงตาเตlast day event หุ่นลายเตนะปัศยันอีหงเปียกนาทูใครฮีวะฮิโอฮีเกียวยี่ตั้งตุยน้องรักสักทีเดียวตัวนั้นน่ะปัศยันอีหงเปียกน่ะหงเกนน่ะ he's saying อามาอีกำมัลเตเป็นอามาอีน่ะหางน่ะอีจุยน่ะอีน่ะเป็นอามานุ่งจุยน่ะเฮียนั่นเด้อามาอีน่ะหุ่นนุ่งอ่ะอามามีเตอจับเตน่ะแล้วก็อาปาเทเตเฮียก็คุบนั่นเองนะ lesson เฮลไปอีลายเสียงทมุนมาสเปน่ะของไปเก่งน้อมเองที่แต่ลายเสียงทมุนตั้มปีตะก็มอ lesson อันแล้วจนที่ตั้งEzekiel สมนี้อันเดียวสมเลนีปันสมเลนีในอันเดียวสมนี้จิตตปอตัวจังRevelation 12:17จิตตปอตัวเล่Romans อันเลียนลีอันเดียวสมเลยขัดแต่อมจีจ้ะไอ้ตรงนี้นะ lesson นั่นสินข้าเกี่ยวเลยอันเดียวเด็กนะIsaiah อันเลียน get อันเดียวสมเลยกุกนะนั่นสิมุจังโจป้าวินะ confusing หิวแต่มั้งตัวเป็นมังป้าวินะสิมแล้วจนตัวagain นกนาเป็นกิตเอาดิโจไลอะอามังไลกำมัลเป็นกิเลสคิดให้แมวเกน่ะบางเลยตั้งทุบปีเป็นบางอย่างจะเลยตัวไปน่ะหุ่นนุ่งจังน่ะไอ้เตเป็นหงจำเตดิ่งฮีแต่สิ่งหงทูดิ่งฮีนุ่งน่ะพาพุนิวกินีไปน่ะกำมันอุจังฮีบางอย่าง national birds zoo ดันเป็นขนาดไปมั้งเสียเต้นมาไกลเต้นเป็นเล่นมันหงเลยสักน่ะเล่นมันงาดิ่งก็สักวันเล่นมันเป็นโลว่าอรุณนาเป็นมีขันดิ่งน่าเป็นนักขุดลงโดสิเฮ้ยขุดดอกดอกปะก็
โดยน่ะเกินเป็นกะฮิลำดอยน่ะอามาตัวเสียอิงทูเรียนตัวเบอร์กี่แผดเทตุ้มแบบอมนอนหลงวะเห็นตัวตัวเสียตัวเป็นบังอมเฮียมจิเลยวิลิมขัดอมแม่ตัวด้านตัวเสียเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะหงเป็นอมเฮหลงวะไอ้ส่งเงินเปอร์เซ็นต์นี่ไอ้หงเปียกหนบตัวเสียเป็นบางเฮียมจิเลยอามาอีขัดเสียงโถเอเมนเปอร์เซ็นต์นี่หงเปียกหนบเป็นบางอะไรอามาอีขัดเสียงโถอีตุยกี่พมคิดอากิปันตุยกี่พมมาเป็นการนั่งเอากูที่ไรตัวขัดเสียงโดเบกไม่น่ะเจสูงแต่สักทีตัวอิเล็ดสวกทีดิ่งตัวปานมีมอกิมขัดจัดทุพังบอกสุดตาแฮนตัวเปลี่ยนสักนาเตะเข้มเปิวปัสยานินอาโซเชียงอิน the crowning glory of His creation เจนะอามินท่านนาคำลูกหูเจียเจ็บเตะเป็นซาบัดนี้ฮิกันน่ะเสพนากับเปลี่ยนสักนาเข้มเปิวโซวิงไงนักหอยมาสีเจียปัสยานินกวลโซนาคำลูกหูเจียเจ็บเตะเป็นซาบัดนี้ตัวทูตะกิสัยนะนิตบเนหุนเตะกิบวยมาดิเบียกเปียกนาตะกิบวยดิงิตาชรักเมชักเบเนโกเตนะมิลิมมายะกิกุนสักุอาเฮียงเกนเตะนับปงเงนะอาเขรับของอลองดานเปียกเห็นอมเชียงควงเล่นเลยในบุคันเนซันบังอาจิตำจีบงอตัวเป็นอากูนี่นะซิมเดียเอจังฮิสาบันนี้เป็นปัสยานีนัสเซปนาอากวลโซนาอาเจ็บเตนาลิมสาบันนี้ฮีจีนเทยไอ้ยังไงนะเชรักไม่ชักเตระเนี่ยดิ่งกิวเกวเซโลดิ่งไงนะไอ้หิงเฮียงขัดินกูนเฮียงเปลี่ยนขัดินนะอับเบดานขัดินอมเลงอิบยักกวยต่ำมั่วอิบยักกวยปัสยานินมั่วนิตบนิหุนเตอามาไอ้เกล้าไอ้ฮิโลขัดตัวเบคิเซียวแล้วอะไรสังหาอมจีบอมเทโลอะไรสังอมจีบอมเทโลเขดับเขาค่อยขากินไอ้ขิงเคียงขนาดกุนดานกินไอ้จีตัวปัสยานเบียกมันเดโลนับเบียกเวลาเล่เสียงเท่าตะเกินตูนี่ซาบันนี่เบปะดิ้งตูนี่ปัสยานเบปะดิ้งนัดแกอะไรนะเบโลดิ้งไว้เสียงฮิเซียวนัดเตลดิ้งตัวฮิเซียวชุมนะชูสเดนีอะไรเงี้ยนะโดยมังไปนะฮิสาบัดนี้เป็นสุเซนวมบางยามเจริญปัสยานเป็นเพียงสักปะเอเตงกุมเขปะองตันเขปะอีเชียงอ่ะอามาเพียงสักปะอุดปัสยานอุดเบียกดิ้งอุดไอเชียงอ่ะอากิเบียกนี่เป็นฮิสาบัดนี้เจมันไหลเห็นวม
ตัวมันฮิซาบันนี่ไล่เฮโซเล่อามาเปียงสักป่าฮิดิซาบันนี่นะมีแต่นะปัสเซียนเบกเฮนละซาบันนี่อาฮิโลนี่ขัดอะปัสเซียนกิเบเลอามากิเบเลเป็นอามาเปียงสักป่าฮิตรีตัวเชียงเนะอุเตนาอุเตซาบันนี่อาฮิโลนี่ลิมมาปัสเซียนเบียนักกิจยาเล่เฮดับข้าวค่อยกอมาอ่อนลิงเล่งปัสเซียนเบียในเวตัวนี้นะนังปัสเซียนเบียฮิโลฮินีโลอินะดังเนี่ยปัสเซียนเบียกาเลปัสเซียนเบียฮิโลจีนบนะนั่งไงสุงตำเดียวตัวเลยอันนี้ดังข้อกระชุ่งเงียนะปัสเซียนตัวลุงดำก็เก่านะแต่ปัสเซียนเบียฮิโลมอเลยจีขันอยู่แต่ไอ้ยังตัวเนี่ยอาเซียนเท่าสักเนี่ยอามาอีเปียนสักอากวลโซเนี่ยนับยักเป็นนั่งอามากับยังสักปาฮีเชียนัดเจ็บเตะไหนอาเบลับนาฮิแล้วมันจะตัวเป็นซาบัดเนี่ยปัสเซียนิบยักเป็นมั้งอุปนาหางาดิกตันนาอิงะนาลิมาอยู่ซันเดย์เนี่ยปัสเซียนิบยักเป็นกัมตัดนาสวงาปัสเซียนิบยักนาบายามเจอซันเดย์นี่จะเป็นอีกัมตัดนาอีหอยนาอีสวนนาเว้ตัวปัสเซียนส่งถกกิ้งนี่ฮีจินตัวถกกิ้งนี่เป้าละมาอาเบียฮีเจงอ่ะอีหอยนาอีสวนนาเว้ยังซาบันนี่เป็นปัสเซียนเปียนสักนานี่ฮีจะปัสเซียนนบียักเป็นน่าอุปนาหางานังดิบตังนานังนี่อุเทนเอาแต่อีปอลปีสุงามอนนี่ดังแต่อากิขอมวีเวฮิสามังเต็งสุงปัน nominal Adventist ปอลขัด 7 day ฮิบวงซ้ำวันต้องมีทุมตังก็นะซ้ำไอ้อากิอาบเฮ็ดโลไอ้สุงะปอลขัดแต่อีกาเลียนปีเป็นองค์หิดยังฮีบางยามจิตอามาเองเตลเป็นดิ้งกิถั่วถวยเจ้าองเตลเป็นดิ้งตัวเต้ไม่ไหนแต่องสุเสียดิ้งนั่นสิมเป็นนับว่าเลย last day events chapter 2เลยนี่นั่นสิมสักว่ามั้งเกี่ยจงหิมะที่ที่ตั้งมาอย่าตุดติลเตลตั้งจงกาเลียนเป็นที่หมอไก่เว้ยน้องเตสุงปันอะไรจงเสียมมาที่ดิ้งในเว้ยว่าตัวหุ่นเตตัวจะนับยักกว่าเฮียมนับยักอามานเกี่ยเลยตัวนี้แต่หนังตัวละก็เกี่ยเราดิ้งในเว้ยเสียมังปีบางอย่างน่ะตัวนี้เตอีหลังปังมกเลยนักเสียมดีเว้ยปัสเซียนทุเทยหินมาตายเจ้ามันก็จีนมาที่ป่านแต่ก็จีนายเกก็จีนอมนะเอเต็งสุงปนาอักิอาเฮ็ดโลปัสเซียนมันตะกาเบเฮ็ดโลมีแต่อาลาไวเป็นที่ดีนี่นะหวนไล่สังเสียเลพาเทคเตลนาปัสเซียนอักวยมาบางอินทุกข้ามสมสุงจงปัสเซียนินซาบัดเป็นอะไรสังอักวยฮีหวนไล่สังอมเสียเลพาเทคนาสิงกุงอักวยนาอทุปิดมาบางอินทุกข้ามสมีอะไรสังซาบัดอักวยนาอักิบังฮีเจนเอเลนจวนแกนี่หวนไล่สังอมเสียละพาเทนาสิงกะปนินอาดันเลวะปุกอหิโอทุกคำสมีอะไรสังอาอมีซาบัดมาโตไอแต่อโศโลวินะสิงเตปุรบานักิปุรได้ยังไงอากิอับจะรู้แต่ไอ้ตัวไหนตักเบลขอเราดีเวกาที่สามเกย์บวงเนี่ยเกย์ตัวเจ๊เกย์หนึ่งจิขัดเด็กดิ่งไอ้ยังนับยักตักปัสเซียนเป็นอันนี้มานาเบดิ้งอดีตเสียมานานับยักอะไรละกิบตอนตรงนี้แต่เปลี่ยนสักนาทุกปีน่าสักการเละนาตุยโดนซิมินโอ้เปลี่ยนสักป่าปัสเซียนไอ้เวมออามาซาบัดเนี่ยบอลไปเวมอเจนพอกเดนนี่แต่นักยามีแต่น้ำมุเจียงนาอิดเทอาเละเปลี่ยนสักป่าไอ้ทีแต่เฮียมาอย่าตุติลเตลเตอพิลเป็นเสียมเป็นเลยขอเกว่าบ้ากิเสียยาน่าจีซิมาเล่เพียงสักป้าพอกคาโลฮิโซเตอาจิหานโมละจีก็ย่อตัวลุงซิมเน่นั่นเองเตต้องเพียงสักป้าตักพอกคักเหล่านายเว้ย
ปียงสักป้าตักตักเบียกเปียงนาอินสิงเตะสิงกุงโลป้าอิดเทนากันหิงเตะอิดเทนาอิมิหิงปีเตะอิดเทนาและซาบัดอิดเทนาฮีกันตัวสังกันอิบยักป้าปัสเซียนี่นะอามาเงียบเสียงสินสนาอเบดินมีมาลเกมทุพางไปเกมเจ็ดตาเห็นฮัลโหลตัวเลี้ยงน้องมูจกเกน้องมูจกเกข้าวก็ได้จะดิ่งเฮงนะตัวตักเตะกูปอลอาหารหินเตปอลกระดินเกวอลและสอดเวตัวเลี้ยงจีดำนะตัวกิตัวเลยจะข้างโน้ตเตเปิลตูเทไลเลยแหละเอ็นตัวด้านบิลฮิวอินก็มาตัวเต็งซงเอ็นกษัตริย์เกนมาสเต็งลาพาสต้าวิเวตัวเดสังเสียอาหิตักเตเกลสังเสียละเซมเงโลพาสต้าเบลมีกลุ่มนี้เซมเงนะทุกเกนเสียมโลทุกเสียมโลตุนSabbath school lesson จะเป็น lesson องหิลลีหิงอินกลอนก็เสียดังเตะเป็นทุบบุล theological มาทุบปีมาวิเวนกี้เป็นนุ่มเนาวปังอิเทว่ามาซาเลกัวนั่นองหินดิ้งเกลิงจงเทหิงนัจิดีวิเววหิมาตะเล Sabbath school lesson มันนี่นะฮิกัวมาซาเลกัวนั่นองทูบังเลเซนละเทียมจีองเกนิงินนี่นาเสียมังอินะซับสกูลเลเซนนับพวกลูกเจนูองจีเป็นนับพวกจงน่าเอ็นกุนองจีเลวแล้วนึกงกิเลบุมังนุงินมั้งนับพวกจงน่าเอ็นเวทกิยุนลาตัวตักเตะก็เกณฑ์กิจนัสักเกวเลนัซับสกูลเลเซนนัซิมกิแล้วจนเตองกิเตลปันดีเฮจิเกลุงซิมไงสุดนาขัดอมแล้วกิเลบุมังงเงพดมั้งเฮนะกัวมาซากัวนั่นองช่วยมันนี่นะตัวกิใส่โซมีเตละกัทุกอย่างดีมันนี่นะตอมขัดกงเกนเนาะมาสักลายเสียงโทสุงกัวมาซาอิจิเตกัวนั่นองอิจิเตเละโซมีเตเทกัวมาซาเละกัวนั่นองกิเลบุลมังฮีจิอามาสเปนองเกนนัวมิงบางฮิมจิเละลายเสียงโทสุงกัวมาซาอาจิอาจุขุนเป็นOctober November ข้าพอลเฮียIsrael Mediterranean climate area again หิน Israel ก็มากี่เกณฑ์ในเจ้าหม้อโซก็มาเดียกี่เกณฑ์ลูกกอก็มาเดียกี่เกณฑ์เลยจ้ะอามาเอาแค่กัวมาสาจุกเป็น October และ November พอลเฮียกัวนั่นนุ่งอาจุกเป็นเบล March และ April ใครกิเลบุลลินเลียนโซมีเตตุนขังอันอาหามเดียวเต็นเบลเทนุจินโซก็มากัวมาสาอาจุกเจียงอาจุกมาเดียวว่าโลกิหาเลยนะตัวตักเตกัวเปียวขบเปียวกวางสุนเตอิจิเจียงอีขายจีเตอโปเทนเดียตัวขบปีกัวมาซาอาลับเดียโลอากิหาคิตักจะขายจีอากิตุไอเวตัวเป็นเอกมาFebruary ขันนุ่งลำไม่เกลMarch ขากิปัดปอลตัวเป็นเอเดียกัวมาซาโฮนีนะลายเสียงทุยเกนนั่นเลยกัวนั่นนุ่งตัวกิตัวใครไปเอาหุ่นมั้ง basicallyแล้วอีกัวนั่นนุ่งเป็นเบลJuly August September กวลไอเวตัวเป็นขายจิมินนั่นดีอีวายมิมเตอาหามนั่นดีอีตังเตอาหามนั่นดีกัวจุคุณอีจีเป็น July August September ขากวลินอเวกเปียกิเลบุลอามาว่าอีกัวมาซาเลกัวนั่นนุ่งกินไอโซอามาวิกัวนั่นนุ่งเลกัวมาซากินไอโซจีนเทนินตุนโซมีเตมาทุกเกนฮีอาอิสราเอลก็มาทุกเกนฮิโลอิมันนี่นะอีเกนเฮมเป็นกัวมาซาเป็น February Marchกัวนั่นนุ่งเป็นเบล September August September กัวตัวอินนั่นไงสุนตอนตุงโซนละเลเซนซินอีมันนินตัวเล่คริสเตียนเตอี history เอตักเจนะอีเทเต็กมาบังอินะตัวป้าจีสุวรรณตุงองกาฮิตโซอสวอลโลเพนติคอสนี่ตักเจนะทุพากัวอะฮีข้าเสียงโทนุ่งจุยเตลักะองตุนนี้อินตัวหุ่นลายปอลินมีซาเลสอมนี่เบกผาว่าอะยังอินะปัสยานข้าเสียงโทอินนักปีตะกินนาองเสพตักเจียงอิน
นี่ขัดนี่อามุนเตเกนนอนเราดีมั้งlesson ที่ตายตักแต่หลายเสียงทู Bible discussion ที่นอนเลยนะ lesson ไอ้มันนี่นะซาเลสอมนี่เบกพันปีอยู่นะนี่ขัดนี่ทวงเกนุตัวมีตูลทุนบังกิเฮลฮีจีนะสอดตากมาสาสอดตากเลียนขัดอันเนวนี่สอดตากเลียนขัดนี่ทุมลีสงะองเกนี่นะตูลทุมองกิเฮลฮีจีสอดละว่าตูลงาตูเจียงเจนตูลงาพาฮีจีนะกัวมาสังจุงนะตูงากัวจุงไม่ตัวไปสู่นุงอาจุยนวมเป็นซาเลสอมนี่กัวเบกของพาตัวไปสู่ปุสวันตรงกะคิดตักเตอาเฮียงนะปัสยันสุงะกิปุ่มขัดินอากิอาพุตักเจียงนะองขังเสียเจนนี่ขัดไปกินตูทุมองกีองกีเฮีจินตัวตักเตอสอลว่าชับทาลีนาองเกนตักเตตุยนะฮิเลตูงาเจียงเจียงพัตตาฮีจีไอเวตัวตักเตตัวเตสุงะบังซาตันหลอปุฮิอัมจิเลตัวเตสุงะจะฮักสเปนเป็นปอลขัดเสียมปีเตนังอนองกีเฮลุฮีจีสอลตักเลียนกุกอันเนวสกินาบังA great many of the priests became obedient to the faith. มีตัมปีเสียมปีอุเลียนปีตัมปีเตนังอนจงนาสุงะองกิเฮยุฮีจีน่ะเกนินตัวกัวมาซา Christian history กัวมาซาองเกนิตัวเละกัวมาซาองจุกนาตัวคิดตักเตโบเสียนาองตุงหิมันนี่นะตัวเยรูซาเล็มเขาสุงเบกะเซมเทลไว้มันนี่กันนายห้องหนึ่งก็จะเลยละกะห้องมังนี่ละองเกียนวงมั่งพามเกก็จะกายขาเลยฮิตากะก็อิเลนลันเจนี่นะเมฆฮัลโหลโอเคอินตัวฮินะอามาโบเสียนังลุดตักเจนะมุนตัวมังกีเททางนี่นะจูเดียกัมเซมาเรียกัมเลกาลิเลกัมเตอะองกีเห็นทางตัวปนินะปัสยันทุองต่างกูยุโรปกัมเข้มเปว่าจะไม่นี่นะองกีเททางฮีจิถูฮีตัวนี้นะกัวมาสาหุ่นลายอินะข้าเสียงทุ่มมักอินะโตสอดโลตะกินะมุนตั้มปีเลยทักเตะเลยตุงะหุ่นต้มโนสุนังเททางฮีจีตุนเลเซนเอลามาโจมีเตอามาคริสเตียนฮิสตรีตัวหุ่นลายนุ่งจุยเตหุ่นลายเฮียงนะโจมีคริสเตียนเตหุ่นนะตัวข้าจะกัวสอมาเลลีกุมโจกามะปัสยันทู7-day Adventist ต่างกูนะซาบัดนี้อามันนะทุกขามเลทวยไอ้นะตู้ป้าสงอเปียงทักเตอินุนตากเสียดีองฮิลเป็นพาสตาแอนเดอร์สันเตอินกวนเนี่ยฮีอิมูเซลเดวิดแอนเดอร์สันและโดนาแอนเดอร์สันเตจงอามาแอนเดอร์สันมิชชันนารีป้าอีตับอูเป็นและอามูปีนูโจมีเตอีตาอามาขายจิโวกัวมาซาอดอลเต็งอีตาองไปเลี้ยงไว้เป็นหนูป่าวว่ามั่งเอ็นอินาโฮจ่อขลุ่ยหางโจมีแต่อีเนี่ยตามอตอโตเตกสิปีองหัวลังไปว่าเอกียงองกิขอมุยเอเต็งเป็นอามาอินกวนหางนี่นะกัวมาซาโจมีเต็นกัวมาซาอนาดอลข้าเฮียตัวกัวมาซาอนาดอลลายตะกินนะเมฆานิยันนี่ปอลินอัตุยกิภูมิมาสเป็นตัวข้าจะกัวซ้อมมาเลลีเฮียมีซ้อมเลลีเบเบกอนาพาฮีสอมเลลีสุงปันตัมปีปุลินอนากิบเดียวปอขัดจีนี่อินตัวเต็งนั่งวันจงตุนอามิมาลินอาเบยเสียงตาอุฮีอายังเสียกูจะคำเบกเจียนไลอามิมาลินมอตุยกิภูมิมาสเตลักะตัวฮีนะเอโจกามะกัวมาซาองจุกขิดตักจังนะพาสตาแอนเดอร์สันเตอินกวนกุมขัดเลลังเบกองนับปีอินลายตุยของหายมัวจีของกาบเตลจีของมุนจิตงะเสียดูกูจะคำตัวนั่นสิก็นะกัวอามาอหิเทต่อเป็นปัสยันทุองเททางว่ากุมขัดเลลังภาษาอันเดอร์สันเตอเจาลุพมอดียกุมปีเตนอบอลสุงุนมีซาเลสอมงาบังกิพามานีกุมขัดเลลังเบงงอเอเต็งกุมตัมปีหินเป็นบังซาอิมัลติพลายเฮมเทโลโจก็มากัวจุกมาสักยาตัวกัวจุกมาสักข้างนะเอติงฮิตากะอเมริกาก็มาอักขอมเทียงตัวข้าจะกัวส่งมาเลยลีกุมาเอ็นเดอร์สันตินกวนินกัวมาสาองปวกเปอร์เซ็นต์ตรงตัวนะทูองจักสักมันนี่นะตัวนี้ก็โดดทางกัวมามีองเกียนเทียนนั่นคืออุโมปงะโจมีเอสดีอักจิบุบเลยตุงบุบพิมิมาตัวสอมกิมอีพัตตามมอจีนกะลงสิมอมีอินอายังกว่ามันอัฐิอมโล
อปะบะมาอาเตจงเสียเตอดงอมตัวเตจงดองเมลโลเทโลเฮียมเตลอยอามาวนงอนินมออินตัวมันเนี่ยก็อุบมัวตูสอมกิมินี plus and minuses ตูสอมกิวาลฮีน่ะตัวเตสุงะบังซาอาจิตะก็มียามจิเป็นตัวตะการดามอมฮีน่ะตัวลายันน่าอันเซมpas Peter te huahunla amasate i sep laya ahan jam ma bon anasem te pen siangul khopau te sia phungkai te sia suan gin te sia ton zakham te chimai sia kip zanang te sia Daniel nang nong te atomin konggen paka amau amasaten han jamin anahi nau tun ei tengin pasian thu thei loi hi taka gwa masa ong den hi tak chang tu ni chang dong hi gwa ei te tung ong zu zu lai a hi manin to pa min thang ta hen u te nau te toile gwa masa zomi te sunga ong lut hini gwa nanung china ei te na aton tungin gwa masa le gwa nanung chin ngai suna kaminit bang jam la ya ngam lai okay ina mi tampi te ina pasian sunga ilop lai takin zong khat ve ki kin luai manina i khen ngai suna tom tom ina spice ka sangka lawen Dr. Dalian bangin na tuna ama batai lau changa to pai su so le nong pai inte sang jong ka non ke mai leng achi akam mal jang ei kai ve selian pa to ko khwar jin khom go hatia mung no tu khaza ko som gu ko le guk tak chena to pai sung pai ke level i khwar jin gam wang na i pai ki no mai jong phamo ke na ahyang ina pasian na set na ki ab leng chia go hatia selian pa nong ger aphok lai dem thelo dal boy gu gong tung di hi to chi chin na thursa mo koi khem pa ong pai na khem pa genin ahyang a tur chang dong pai to lo Dr. Dalian tu khaza kwa som sagi le kwa som se yat khonga sang top som se jen chu selian pa to ko ka ki ho na wo ka khwa jin na wa tu ken tu khaza kwa som kwa an na sep ki pan kai tu ma chi ring tu khaza kwa som yat le chi pola ka khwa jin lai wo som ko le kin to pa ji song pai ke pe ma le pai ki na se yut pe un sem ki zonin pasien na se na sem ni chi ong gen nge tua hi na pi tu ni chang dong pai lo gwa nan ung zu nai lo hiam chinuam kai ve toile Christian zo mi ten a hi zon Christian te ina lesson ilak ding pe na chik chang in gwa nan ung zu sak nuam i hiam Christian history a gwa ma sa zu hi toile Christian history again tak te gwa nan ung azu nai lo to ki bang hi Zomi Adventist history a gwa masa zu a hi manin tu khaza kwa son nga le lin zu in eiteng zong gwa masa I ga le te hi hanga toile chik chiang ina ei sunga gwa na nong zu sak di hiam gwa na nong nga ki hiam I thei dinga lo kho ten gwa masa pen for the germination of seeds khai chi apo na dinga gwa masa azu hi gwa na nong pen khai chi atang na dinga le agot na dinga le anlak na dinga zu hi ahyanga chik chiang ina gwa na nong zu diam ichi tak chena inui pa tun kapate siangul khopa te omnon lo hi sia kip janang te omnon lo hi ama wa ding in gwa na nong zu nai lo ahyam toile chik chiang gwa na nong zu sak ding hiam toi mani na gwa na nong azuk na ding pen ania kha hun na nong te ding bet piak piak khilo jan u te naw te inun tak na sunga chik chiang in inun tak na be ding ki thailo gwa masa ivek pin zukhin itunga gwa masa zukhin ai manina Jesu khaji phoka sabat tanga pasian thuman azuino ma ahan cham Jesu khaji happy na sanga ama happy na lamena van tungma tun som te hyang ama thu azuino am te hyang toile gwa na nung zuk hunding hun nung che ngak sak ding hyam ai kele gwa ichi pen gwa masa zuk hit takte akikala gwa zu kele gwa na nung bekin zo ngei lo ria akikala gwa ising kung lo pa te yan te sigai dia hi manina gwa masa zu hin tai ivek pitunga zu hin tai itate tunga nule pa hangin gwa masa zu tai toile nisim nai simin khasyang tho gwa inun tak na sunga nang hitale ke hitale itate tunga nisimin khasyang tho gwa izuk sak keile
อินุนตากนาเบนี่เป็นหนังมีมาลาเดนะกัวนั่นนุงอเบฮิตากัวนั่นนุงชัวขลดีนะมันนิสิมินกัวนั่นนุงนาจุกสักกูลีนิสิมินตูกัวพาลดีกัวนาจุกสักกูฮีตัวไปนะนิสิมินอินุนตากนางมังกะเห็นละอินุนตากสุงินอินุนตากอเบฮิตักแต่กัวนั่นนุงอาจุกหางไอตัวกิไซนอนโลเลยตุงะ illimitation เป็น Christian history ตัวกิกาลสวนนอนเลยมิมาลีนุนตากนะตัวกิกาลสวนนี่มันนั่นนุนตากลายนั่นนุนตากนั่นสุงะpasien khasyang tho gwa nunung ahia gwa lai jang hi zon nisimin nazuk sak kele to parin ki ging thelo ding hi te to pan thu phang pe ta hen gwa no nung tu ni zong hi thei ding hi gwa masa inga lami phok yam ko nunung nga loina loud cries agin ngai ki ko na itang ko tak pi ding yam the Thursday lesson pen sia khai pon zom ding hi mamuna som le gyat neu khat pan li to khit chang in van tung panin oging angai ma ma ngingin analian ma ma anei van tung panina van miung pai sukin leitung mu pasian wang pi pen tan hi neu khat na sunga bangyam chile doi kwa suwa hi leitung doi mak pa gam teng khem peu pen kisan mang dinga pangyam chile ama huk na lenga zu mi khem peu don saka leitung kumpi te to paktat na ama huk na hangin leitung sumbol te in hau lo uyi lina tua chiang in van panin orang khat ka za a keima mi te o ka chi tak chai na khu tu nai chi sin wa mo to keima mi te o nang le nang na ki chiun hi pem pasian mi te ai keima mi te o amo gam tat na ki khel khain agim thuak na thuak pi khading na hi manun hong pai hiao un dena khang lâu tên nungak tăng vào tên nungak lại tên là khốn lam đi về hòa lên tăng vào lại tên nungak tăng vào tên khốn lam bắc sinh hòa lên nungak tăng vào lại tên khép tụ ê tua cái cổ nào ở cái bên hi cái cổ nào ở hi na tua nghe đã bắt lệ vạn thắc lý thắc cái cổ nào ở hi na nungak tăng vào tên na gì lệ pasal này đi vào mồ bôi bò mèng mèng un mất to lạp lồ khát yêu ngư tệ pasal kajin tin dong derang tin lo hang ki jep siam ma mai ve ma mo jep kul lo chong yang lut pak ngai to ki tak chai na ya sia kim pu dong de na katang wa la hu chi na katang wa la bel to sa ko khat ve na zomies dia khom pi ya sia som nang te pol ki pe ke mo to tu na a double ki hi na khat hi ta mo to som la khat hi da na guan ma sa to guan nu nung to van tung mi te thum te tang ko na to tua pem cái áo sung anh again na van tung mi atang khadina tua leng na elen juai na mangmui na van tung mi ten kile suk kile toy na busy ma moi chi i ara na sem ngei kwa teng khulam sinwa le i ala na sem emergency room ma van mi ten na sem bang na kile koi hi chi na buai ma mai bo ma to cha khat ong leng ina adang tua van tung mi thum te tong kopina thung ge ni na khau pa ma hi chi avang tang na lam dang ong bo sia ding hi cheve ki thua pina hun hi aki bua masa le gua nu nung ki gom khom di na to thum pa sian jong ki gom di hi tu ni na ete na kha siang tho igen pen kha siang tho hu gua nu nung igen pen porang te na bang chi hiam chi le amau ina kha siang tho hu na chi hi a hang ina kha siang tho hu na pa ta pa jong pen mangil khau hi ete na pa ta pa jong i mangil ke ya Bahiam chile hi ile senina tu kwata ia le van panina kido na lian pisia le phap khirna ia satanina amalung simpai na pasian gam hazai na to thum pasian ong bol na ilai sang tho sim na bang chi yam chile manguna som le gen na a sum le economics le hi politics le to khitak chana religious hiteng kopina to thum pasian ông đâu này na satani na to thung sang dinga tu lai takina economics lam ai hi le jong pen hi kidem de mina wang ni na hi jong ina tu lai tak bang de ruma igen gen ai hi
มีแต่งแค่เป็นเอาหวายโจดีกว่าเฮียมอีกที่สายที่แต่งแค่เป็นเอาหวามปีนักคงแกนี่นะตัวแต่งเป็นองเปียงที่ฮีจีนะฟันตรงมีนะนักสตักนะตัวเป็นโอเสียสมนางอมมาต่อเสียสมนางดิ่งอินล่ะนะโอ้ไงเป็นนี่นะต่างกูสิงงสินอเลยดิ่งปักกินล่ะไม่ป่าลูดิ่งปักสินะเด็กพักกินนางงงสินอเลยนางได้ใครไปเลยหัวล้ำกันเลยทุ่มไปตัวไปซุยนะตัวฮีอามาเทียดานะตัวฮีเทียนะทุ่งเกนเกดานะวากอยคนลอยนะมัวตรงคองอ่ะตัวฮีเทียเดียนะบางเกนเดียมจิเลยตัวเอ๊ะจะทุ่มจะลีสังอาจะของพอดีมัวอามันตัวงาไม่ป่าโลอันนุ่งเป็นนี่จงใจฮีจีบางไอต่ำนั่งไอชุนวะเสียทางรับดองสักดีบางไอเกลเสียภาษาเลียนเปล่าบางได้ดีเดมั้งต่อถอนเพย์ลุงดำเมมัวอามาปะเชียนอาเมนเวกปีนมานฮีอาลมันข้าเสียงทูต้องกิช่วยมาเลยนะเวกปีนะซาฮีจีอาเมนหุ่นนู้ตักเจียงนะนำมาขัดนาเดนะบางอย่างจิเลทุ่มมีเตสุกะข้าเสียงทูอาซานี่นักกิบวกดีฮีจีเกี่ยบวกดีฮิโลฮีตัวปาเสียนี่ป้าเสียนี่บวกดีฮีตัวข้าเสียงทูเป็นนังเล็กเกี่ยฮิลายมุนาอมนี่มากิมเจียตินะตั้งทุ่มมีเตสุกะกิบวกเงียดีฮีจีน้าอมเฮียกวยอมเต็นคุณลามจีนี่กวยองกิบวกเสียนี่นะมีแต่แค่เป็นโซกอบินะไปกอบินะบางจีนั่นลำตั้งโบเสียนี่นะปุเตกเต้นส่งมังมันนี่นะขังโน้ยลายมันหลังตุเต้นจงเป็นบางจีวิชั่นงาดิวฮีจีนัตตานูนัตตาปาเต้นจงมังมันดิฮีจีนั่นลำนั่งเต้นจีบเสียดีงาเสียเต้ทุกเอรินจงเสียเต้กำไปนะวางไปเสียดีฮีจีอารมณ์ดังปีเป็นไอฮิเล่ลายมุนะตัวอกยิงเลี้ยนปีเป็นไอฮิเล่นายมาตาอะตบนาไฟเนลป่วยบูรุป่วยไอ้ฮีซาตานอินกุมหุ่นตบจิขันเป็นเนี่ยอะไรมันนี่นะปัสเซียนอุ้งนาอ่างาเทนาดีนะปัสเซียนมีแต่อ่างาเทนาดีนี่นะฮับจะสับปีตะกันได้ฮิตเทตอบินะโอ้ยนายจิงตายดีมันนี่นะจินะอัฐตังในใจนะเดี๋ยวพัตกินะซาตานเป็นนะตายตู้นะซาตานเป็นนักไว้มาไม่นะวันตุ้งมีเต้นส่งปัสเซียนส่งไอ้ฮิตเทตอบินะมีเต้เป็นท้าพี่ไอ้นะอัตุลมินะกิเคลดิ้งอ่ะตัวตักเชียงนะส่งสับกูโลอ่ะฮิลายมุนะไปเจ้าทุ่งเงินเจ้าดิ้งสับกูโลอ่ะเกณฑ์กูโลอ่ะมีแต่แค่เปล่าตายแค่มังดิ้งตัวเป็นปัสเซียนทุตามเกาหลีที่เป็นแต่เราใครจีบอาเลียนมาเอาปะเตาบางจีเดียที่เราเสียสมดังหดด่านมาแต่หดด่านปะเตาโอ้ยิงอาเลียนมาปะเตาโอ้ยนะกานาโอ้ยมาฮีโอ้หัวตะกักแค่นี้ได้ปัสกบีเตองไปแค่เตาไอ้ส่งนะชุพากงเป็นดินตายฮีข้าเสียงทงคิบวกนี่ตายฮีชินาอดนาฮีตัวเป็นอาลัมดังมาวันตุงมีชุพวกฮีนังเล็กเกินตุนิตากินะขัดตุยิงสังกินะขัดเวอีคอมเปียวาเลเลยทักะอีกินดิ้งอีเลเซนยังเกตเดเป็นไอฮีแหละบางจีฮัมสัตนากัวปีจงตุงดีฮีบางยามจิเลข้าเสียงโทอลังปังขานีโนมาลุงซิมโฮนาอินะอาเลียนเป็นไอฮีลุงซิมโมนะอากิมูเทโลกาลอากิมูเทกาลอีโดโคมาตัวตะเกอาซาเนียโดดีฮิมานินตัวอีโดโซนาดีนะอาซานีข้าเสียงทงกิบดิงจีอะตอมนามังอุนาสมนีสังบังจีฮัมจิเลอดีตมีแต่มิเสียงโตเทมิเสียงโตเตทวกโซนากิสัมฮีจีตัวนี้นะข้าเสียงทงกิบวาเลนังนี่นะทวกโซนั่นเองดิ้งตัวข้าเสียงโทอ่างดิ้งเตนะกินยำเฮียดปัสเซียนมาอาจงเตไปกินปัสเซียนินโซลิงฮีตัวนี้นะตัวไปมีมากินเจียทุพังไปตาแฮมตัวไปสูงกินยำเฮียดองเสียนังต่างดินเกยโมนาต่างดินตัวโมนาปนักกัวโซฮีจีเอาหนิงตรงดิ้งฮีนังเล็กเกยนะอีอดหนิงตรงดิ้งฮี
ตัวตะกินนัดทวกนากิมนาเตนันุงคำนาเตปัสเซียนเกียงะเยซูเกียงะส่วนเลจินอามันพวกสักดิ่งฮีวานทักเลยทักอลุยจงเดโลวานจงอาทักโบลีบางแห่งจิเลวานตุ้งมีเตเสทุ่มซัวเสขัดเกียร์มันนี่นะวานทักอโบโลพโมฮีนักเล็กเกหางนี่นะบางจีวานตุ้งมีเต้นจงฮิกิโดนาเลียนปียซาตานเละเยซูกิโดนาเลียนปียนังนี่นะเกยนะตัวไปสู่เอลมาปังไอเละกวายอินอีหลังอังปังโจดิ่งเฮียมอาเมนตัวนี้นะตัวไปนะอากวมาเจียทุพังเปียเห็นละเกียร์กิปันอันนี้เป็นดงตัวไปเสียนี่นะหาเสียงตัวตรงงอมปีเห็นละอีวักสุกอีวักตรงนะอีหอยเจียนะอินควันสุงะอิมิมัลกิมสุงะกินยำเขียนนายนี่โจนาดีนี่แหละอีลุงซิมเตดาวินะบางจียำจิเล create me in a clean heart O Lord ลุงซิมเสียงทงวัวนี่ละนังมาพามูสักินอาชิมาบังอินนี่ขันนี้ตักเชียงอินะ praise the Lord จีนะกัวโซนะไฟเนี่ยละไอเอ็นมอกดีเลยฮิกิโมนะตัวเปียเลยฮิตังหาตัวเตะฮิกิโมนะฮิมาเตะฮิบาสเกตบอลของเอาไม่เว้ไออากิเอ็นดินเตะเลยอากิโมดินเตะแชมเปี้ยนส์ลีกของนาวปังฮิข้างโน้นเต็มเทเดียวจินตัวตักยูโรกิโมมาต่อไฟเนี่ยละอากิสุยตักเจนะนังอสุยเนี่ยดิ่งนัสุยนะกิปาลคัดนะนะฮาดอกูรีโปลีนะอากุงดงกระต่ายเจ้าฮีนี่ตั้งนี่นะองไปมากิเกนมากระสมตัวตู้นี้นะอากิตัดเฮ็ดโลนังเล็กเกนะนี่ตั้งนี่นะปอลเตหุ่นลายนะอันไหนอยู่นุงซุยเตหุ่นลายอันไหนอยู่ขาเสียงโทเป็นอากิบัวเป็นอากิสมตัวเบกี้อ่ะขังกิโจมีนะองไปอัตมโลหางินตูทุ่มตัวงาตามโลหางินสมในนี้ตัวกิปัดเป็นองขังตัวอินตู้นี้นะเลยตุงบุบเสียตายเอเวนติสเตนะนุงกัวตาจาเละสมทุ่มวาวกิปัวกินตายเฮียฮับกุกอเลียนนี่เนี่ยสมเลยลีเตเอียตักเชียอยู่นะตุยเลยตุงอดีมาบังอินขาเสียงทุกโตกิดิมดิ่งฮีอีเบียกปัสเซียนินทุพังไปตาแห้งกันไอจริงให้มันนังคอหนิงลงดำเดนินดิ่งหินก็จะตัวหนังตัวดิ่งหิงบ้านจิเลตุเตะขังโนเตจิเซจามอเสียเต็นอีป้าปิดของเชียงไงอีขังโนลายอีตังว่าลายจีขังกิ่วเพียนอีป้าปีฮีลำของกิมังเงยนงเย่โนจงขังโนเตสินเจ้าตุนเทโนเต 7-day Adventist นี่ต่าง go to เตหนขัดมันลู่ดิ่งฮีจีของอินอลุงเอียงอีไอของยมในสงะลุงยังข้าเกยุนมังมูนอาเลียนสมเลชุมันเอลสมเลขาดาสับปีเข้มเปวิธีสามบังตุยสุงปันปุสวากีอัลลาหวยไอจงอินกามเกยบังไอจงอินอากิเตลเมลโลลุสกิกิสมเนี่ยไอจงอินอัลลียามาอดัมกีไอจงอินตัวเตเข้มเปตุยสุงปันปุสวากินไอตัวอัตวมขัดเดียวเป็นเลยตังปันปุสวกจีตัวเป็นตูมาอากุมซาเลสมงาหวมตัวเขาเลยจะเกลสมงาลายเป็กกิน7-day 10ตัวเลยตั้งปนองผู้สวกเป็นอเมริกาฮิจินต่างกูคินีเขียนโลดิ้งยังอะไรเลยยังต่างกูนั่นเตะเดนไอเกนหางตะกางไงตะกาต่างกูนั่นเตะเป็นลุงเฮียนนั่นดิ่งอมโลฮิจินเกนโนมิงตัวหุ่นเลี้ยตะกินไงสุดดิ้งเลยเตะอามันโลดิ้งเงียโมเจียงไงสุดเอาหัวฮีอเมริกาเป็นอักกิมูเบกินองฮัดปาเด็กสวยเราหิเลยตุงa super power อ่างเป็นตัวเขาเลยจักกัวเลยสมลีละลีกาลปีนี้นังมันจังนะ super power ที่นะ US ต่อ UK ต่อรัสเซียต่อฮิทุมเป็น super power บ้างกินไงสุนีนะสมกุกขององตุนเปลี่ยนจังนะ UK เป็นองอามาเลยไหมน้ององท่านเนี่ยเป็นองเกียร์มินะ super power นี่องอมฮีสมกัวเลยขัดจีนะโซเวียตรัสเซียองเกียร์จังนะซูเปอร์พาวเวอร์ขัดเด็กของอมินะตัวน่ะเซนเป็นซูเปอร์พาวเวอร์เดมดิ้งในคอนเทนเดอร์ด้านน้องอมไม่เวตัวเขาเลยจะกัวเลยสมลีและลีนซูเปอร์พาวเวอร์ US องอมเจนห่างนะตัวมัดจัง US เป็นเลยตัวกิจเก๋คนละวี New Foundland บากิโกอิละลีนะเลยทักมีอมโลนาบังเก๋ขัดเปียละกิโกอิเด็กตักรัสเซียและญี่ปุ่นตัวเขาเลยจะกว่าฮิตเดวินองกอดูโกปินะ
องดุยบังอินโนอาหัดเกลงกิโดเกี่ยวจีอาเลมตัวทีโอดอร์โรสเวต U.S. President อาเลมตัวเต U.S. เป็นเลยตุงดิปโลมาติกอาเซียมินะมินองดอกปานีตัวมาเดวินะคิวบาเตอินดิเพนเดนต์งานดิ่งอินะ U.S. องกำตังอินะฮาวายของ U.S. กำมินกิลาอินะตัวคิดเตฟิลิปปินส์ของกวมของ U.S. กำมินกิลาเต U.S. องตัวเปลี่ยนเวองฮาร์ดเวอากิจปานีตัวอาฮาร์ดมาทำอินะ 7-day Adventist มิมาสเตน U.S. เป็นมีเข้มเปิวอูดเล่าตกิไซโลปัสยันขาตเจ็บเตนาปัสยันซาบัตโตอากิมัวเจ็บเตนะงะเล่าเข้มเปิวมังมูนัลเลนสมเด็จชุมเนวเกนนาสุงะสับปีอานะเฮียลาอับเบสักดิ้งตัวสับปีเป็นเลยปันปุสวักจีตัวเขาเลยจะเกลสมงาทามินะ 7-day Adventist ต่างโกขินีอีต่างโกนาเตเฮียลโลดิ้งเฮียงมีปีโตหุ่นง่ายหลายมินิสักมินิเกียร์ดมลายมันนี่นะตัวมีปีโตหุ่นง่ายหลายนะดดนากงบอลดิ้งตัวดดนายบอลเตเป็นอดองนวมเต้นมินินี่ตาดองใช่อดองซาเต้นดองทิ้งนอนเราดิ้งมันเจอมีตั้มเปียวไม่เจอมาได้จีตัวขัดอรูลดานินบอลตอมนี่หมายละมาจัดดิ้งฮิโลตัวเป็นตู้ไล่ตะการดิ้งเบกอดองนวมเต้นมินินี่ดองดิ้งอดองซาเต้นดอนกิกูลนอนเราดดนามาซาเอฟเอสาอเลียนเลียนแนวสมทุมิสินเตคัสยังทวินกุบเขียดนาดิ่งอินเอยงจำเตตัวเป็น intrinsic seal อิสุงะ imparting of Holy Spirit ปัสยันคาอิสุงะองลูสักนาตรงจำเต external mark เป็น Exodus สมทุมเลขัดแนวสมเลทุมะ I seal you This is a sign between you and me for generation to come that I am the one who sanctify you. No te ong tela ong siang sak pa kahit na thei na dinguna Ezekiel som ni anel som le ni jong tua ma chilian sapadong piak chang ama eong siang sak pa gup chiat na ni ya ding ang siang sak pa che thei na ding isunga a kha tong cham te ne apolama mu thei lon thei et thei zui thei tan thei ding in sapadong pengyatตัวไอฮิเลสับปีเตกุกอ่างเตเป็นอัลลูเบคิโลวินะอักุดนังเงินสางดิ่งจีลุงซิมตัวสางสมดิ่งไว้ตุ่มตัวสางสมขัดดิ่งอัมมาวาดิ่งมูเทยไซน์เป็นบางหิดิ่งยำตัวเป็นมีอดองน้องไปเปิดมันนี่ปัศยันมีเตขาตรงกิจจำเตนะมูเทยไซน์เป็นซับรองกิจใหญ่สับปีอับเบดิ่งเข้มเปียวกุกอ่างเข้มเปียวเต้มูเทไซน์เป็นบางหิดิ่งยำบางดิ่งตัวจริงอ่ะซันเดย์นี่เบียกนะจะกุกซ้อมกุกมูเทไซจีเป็นซันเดย์นี่เป็นพัศยันลังปันนาบ่พัศยันลังปันนาเบียกนะป๊อบอีนุงซุยนะจีเหลืองอีเฮียลเลียมอีอูไตจีโมไอเกเลอีลาเทดิ้งลายสังโนกุยอมลาเทดิ้งลายเสียงเรามังมูนาสวยเลยหังเจียนมาไม่เตะกุมนมไปแบบมันจะตัวเมเนตมีแค่แบบเมเนตนี่ตาก็ว่าดงนวมเสียแกงดงนวมแหวงโนมีเปียงแหล่โดดหมอกินเทข้างไงมังมูนาว่าลายเลยตัวอวาลายเมเนตชุมเปลมามีปีเตดดนาบองนี่ตัวเลยก็ดดนาบอลเตะองเขียมป่านี่ไงเสียทางลามินก็ว่าดงนมจิมอมันดดนาดังนี่ก็ในหลายตัวองเขียมเหรียญนี่นะตัวเลยตัวเป็นฮิมุนาเดเนียลอาเลียนสกิสมนี่เลยงามิดว่าปัศยันทุบยักสมตัวสมเป็นอะเคลนวมอมดิ่งตัวอะเคลนวมป้าน่ะกุมตูเล็กกุมสนิเล็กกุมสมขุนนี่ตัวซุงเป้ามันมิเสียงโชเตตัวจิลินตัวคิดจังอ่ะ blasphemy โมกมายสักขีไวกิเลฟิเลเดย์ปัศยันตังอินกระดิ่งฮีโนเตกุมนันงานโนปุเลลัมปิดังอมโลฮีเกยตุงต้นงาดิ่งแต่จะตังโกเซนงำปัศยันทุกคำเคลาอะเคลงำเงียบป่าเบกตัวซิสเต็มเบกตัวเป็นอินโกตัวซันเดย์อหิเลยูดาเตดินซาบัติบอลฮิมาเลคริสเตียนเตดินซันเดย์ของบอลฮีจีน่าท
ชักกุมฮัดนาโต Sunday เป็นเบียกนาดิ่งองบอลเตตัวเป็น Mark of the beast อี external sign ฮีอาเซียงนะโอเคเลยดดนักกันในลายเตนุสนีปอเสียบขัดนะสับพิจับเตนาเป็นจะกุกสอมกุกขีนะ7 day ปัศยันจับเตนาเป็นซาบัดจีนะเปียงทักเตเป็นข้าเสียงโตตงกิจยมเตจีอัดเกนเสียขัดมินะข้าเสียงโตโตปัศยันนี่นะเตองจยมเตองจับเตนาอักิลัดนาเป็นซาบัดโตซาบัตันนาฮีโจกามะบงเตเชียลเตกัมละกาวักเตอากิจับเตนาเป็นเต็มตาโตกิจยมเตอากิจับเตดานเป็นอบิลกิอาที่เต็มตาเป็นข้าเสียงทวีอบิลอากิอาตกาอากิมุเทเป็นซาบัตันนาฮีปัศยันข้าเสียงโตโตจับเตนาอ่างเตนปัศยันทุเปียกสมเตจุอินซาบัตังเดียทุกข้ามสมสุงหนุงตาดีฮีตัวนุ่นต่างนาเป็นข้าเสียงโทข้าเสียงโทจับเตนางะเตกากิลังเคเทบิลกิอาตกาจิมาบังเนี่ยข้าเสียงโทงะเตนาสับบัตตันนาโตข้าเสียงโทจับเตนาลักขีเสียส่วนว่าดินแต่ก็ต้องดิ่งแล้วนี่ไงตู้นี้นะถ้าเปียกนะกำมัลขัดองเกนนัวเป็นไงชัดรักเมชักอเบเนโกเตอินะกับปัศยันหนเขดิงฮีองหนเขเกยมาเลซงกับกุนเกยดิงฮีโซมีแอดเวนติสเตอปัศยันหนเขดิงฮีจิเจียงเบกตปัศยันเบโลโซอินองหนเขเกยมาเลซงกงเบดิงฮีจิโตฮีปล่อยปีปันเชียนี่ตัวปันมีมาลเก็มทุพังเปียแฮนโดดน้ำลายมั้งอามาใส่นะฮิตกะจวกโลดิ้งจีเสียกิมอินะกำงาองเจเวปัศยันทุจวกโลดิ้งจีอีกเเตเป็นสบัดเนียอเกนะจวกฮิโลฮิยามตัวไอตังโกเตเป็นจวกเฮียฮิโลฮิยามอีกกำงาจวกโลดิ้งจีทูเป็นตัวเตเสียส่วนโนวินะตัวป้าเยซูโตอากิบังอายุบนากิบังดิ้งที่เป็นตัวป้าเยซูบังอินะเตนโจกิบังโจดีฮิยามจีตัวตักเจียงอินะมันเดเนียเสียใครจีนี่นะเอเดรสยังเกนไอเวตัวเป็นทุยเงตักเจียงอินะวานาเปียงสักป้าอันนี้ป้าเจียเอเดรสเปียกเป็นตัวน่ะทุกเงินขจักเปอุไมนะตัวจินวันลัวเฮียเตตัวเป็นอตุงดีเฮียมจีเละเสียใครจีนี่นะปัศยันทุ่มเตเป็นอัตลตังเบกาจีไอเวสับพิจับเตน่าเป็นอัตลตังเละอคุตาจีตัวฮีเละปัศยันทุ่มเตเป็นอีกิตุยพุ่มตักเจนะขุดลามีเตตัวปลาโลดีเฮียมอิตาตังละนายามขุดลาโมกิจีเตโมอิตามีทักเตอีสานเองนักขุดลาโมจีเป็นตัวเต็งทุมตัวเตเสียมังโบยาเป็นหุ่นนุ่งตักเจนะยิมนันเลียนปิงเปียงดีฮีจีไอเวตัวเละอาดานเละวัวอาเป็นยิมนันเลียนปีอาเสโจโลดีฮิยามตัวเต็งน้องดอนนเปลนโนทุอามาซาเป็นเด็กของดองนี่ไงนะอดังเตเป็นเกยตอกิจมโลไว้จ้ะอาจอมเป็นน้องดองมาสันนี่ไงนะลายช่างทุกสุงาทุมันเลนเจจังเอ็นเป็นอาจวกป้าเป็นฮิโลอาจวกเป็นปัศยันเป็นเอเจนต์ยังตัวเอเจนต์เป็นลายสนุกกำมาเลยละมาลักวันตุงมีกำตายเตะวันตุงไม่ต้องกำตายมาลักอามาเป็นกำตายเตะตัวมาบังอาเดนิเอลเลียนมังมุนเลียนสมเลกียสุงาจงมาลักเขาตะกาอัตางโกเป็นวันตุงเมียจิมาบังอากำตายเตะตะกาอเกนนกตัวอีเกนดิ้งเป็นกี่เกนินเป็นตัวกำตายเป็นตัวอักษรดิ้งเลยุน
leiyun achiding bek en zuak khon nei lo lai zuak thei na ding tong en nei lo ayang leiyun pasien en zuak hi mangmu na len thum sunga hi le namit zawong leiyun puanong leiyun anei pa pen pasien pen agent in poisa bang chipak ni ke man poisa ke agent bek ai nei ke hi lo ai nei pen pasien ke agent isep ding tua pet isep thei na nia gwa masa inga banga gwa nunung inga kul gwa nunung nga lo pia zuak ding ke thoi le chimo ding lung ke ding am kham ding in asot changa dena friday ya nunung lama pargo pakigen banga achian lai tak pasien thu kam kip vin bena si pi ngam te nun tak pi ngam te galian pen ki piang thei lo ding toy mana eite pen azuak te hiloina azuak pa pasien in zuaki lei tapeun achiding te hiang chi khat tua leitunga zuo le thuman akitai hi na ilesen mama jong kido ti pen zuo le thu tak akido hi na tua khempe ado na pen lai siang tho hi zuo khempe do na lai siang tho hi in ilai siang tho mun tampia pasien thu kham kem jing te le jesu na achi den ke pen jesu na achi pen bang hiam to pa jesu ina lai siang tho pen it is written chi den ahi manina lai siang tho pen doi mang pa do na khem pe idal na ding lai siang tho bek ma muan huai hi achin huam ye jesu na chi pen lai siang tho bek ma in to pa kamalia ama kamal te jong lai siang tho sunga me te jesu na pen lai siang tho pen idin na hingya then chi thu ye cầm ni việc hạt na hiện đột na tao nụ bán đột na mà dây suy băng thầy dia chỉ bên Christ dọc lẽ sinh lại mãi sống gục lẽ qua Giêsu kỳ bằng thầy loa kỳ bằng hi chỉ nói lo ai hang Giêsu y bát khít chiang he will come and claim them as his own chỉ ai về Giêsu kỳ bằng thầy đi hi anh ấy na hồi cái sang mà bên ya thu hạt xa xuân ông pula lại sang thâu sim mê lâu thu men en te o đôi mang ba kiang pan cầm tua na liu li u hi ting ai manina bang ai zong sunun pitu na kipan sending ai manetu na dai takina ong pusuak tanung Kalau gua itu ciang-ciang om pitau patung long nam hang, tu nak surun pi kipan nomi manina pelamam te in songa biakin song lurun lah,
tàu pa min phan na nei khom ni mo ina vek pin ding ni mo I to zong kham dei chang ina tàu pa min phan na nei khom ni pasian khel na neo chiam lo chi to tàu pa min phan na nei masani sung an te min kin zo mi kim se thei đi ngoma ngai đi về pasian in hong sam tuan te Allah đi nhìn pasian ki hel na neo chi om lo min thang na hau na dòng kiên Giêsu min xoa ma xếp lên thăm lưu khu nàng a đi nghỉ tàu ba in nằm hồng coi na mun neo in qua ban thế lâu hàng hồng coi pa hàng in chu pi aman hồng bằng nhớ ngày lâu amen pa sen ki hel na neo chi om lo min than na hau na dòng kiên Giêsu min xoa nga xếp lên thăm lưu khu nàng a đi nghỉ na pum pi ông dòng khảo ta dia xếp gió lơ un hồng tuần chia chú nghẹn na to tàu pa đi ga la sim thế lại về về pa xem kia là neo chi om lo min than na hau na dòng kiên Giêsu min xoa nga xếp lê khăm lưu khu nàng a đi lấy tung hà san na te nu xian i ra xếp i do kiệt chiang chi ta na xem ba tung a pa hi ta hồng cha tan chi pa sen ki hel na neo chi om lo min than na hau na dòng kiên Giêsu min xoa nga xếp lê thăm lưu khu nàng a đi hiền pa sen ki hel na neo chi om lo min than na hau na dòng kiên Giêsu min xoa nga xếp lê thăm lưu khu nàng a đi Giêsu và cầu niệm Giêsu và cầu niệm mà cho sẵn như lệ Giêsu và cầu niệm cả hắc san na đêm khi chân qua dấu kê cả bằng lòng tin hồng quang đi đi ama và xoan lên cây hồng ít in hồ kê toàn tung hình Giêsu và cầu niệm Giêsu và cầu niệm khi chân qua dấu kê cả bằng
sang in gió lung đang hoài gió lại lung tai man lao nang ôm lầu chỉ chu ma ma ta hi man bang bang yang to se le ha mo sa ke song lao ve ke mai lang hul te ha bun sung âm chi thế ama nhung ta hi man ka na man ne ni than ni cha si na gun ka na hak sa pi ka kai ni ni qua một cha đi si na dong dong ni ama kung pi hilang ka một thế ta hi ba bang bang yang ta se de ma mo sa ke song lao ve ke mai la hu le a kun sung om chi thế a ma lung ta hi ma ta na man ne lung ta hi ma bang bang yang ta se le a mo sa ke song lao ve ke mai la hu te a kun sung om chi thế a ma lung ta hi man ka na man ne kal son simin ngon ton pi to pa to na nei lai ni mo Vek pin kut ben ni mo kal san mi on ba maya pai ai ta kuto ong ma kaya usan simi
chỉ tàu ban phân này lại ní Vạn tung ạ miền hồng sắp lại tặng mò.ปัญหาทุงเงินนี่วันตุงอากูเตของเบียกูโตปาน้องอินนาเตกิจิงอินตูนี้อินฮิลายมุนะนังมาเบดิงเละปายดิงอินของกุลลายตะกุนกะโมกะเขียวนาเข้มเปียวโมไมนางเปมาซาอินตูนี้อินหุนเนดิงอากิปันลาสดิงนาตาเตเข้มเปียวโตปานังมาขัดเสียงทวินองมักกะอินลานังมันองต้นปีตอนตุงตาอินเชียแมนดิงอาฮีปาดาวทางมาจงโตปานังตรงงมโคมินลาหุนจังดิงปัสตาเลียนแนวมาจงโตปานังขามาขาตองกิถัวตอนตุงตาอินเสียมุงโนมาจงนังมันองต้นปีตาอินขวายาสดิงเตอกิปันเอ็กเซนเปียดิงเตจงโตปานังมันองมปินลานังมาพันนานังมาเบียงนานองสานสักตาอินโตปาฮิกะหุนสุงวะลุงกิมสินกิมังไปนัตโนเข้มเปิวเตตูนีนับวกทุปาตอลุงนบตอรำนาเตงเปียกสักตาอินเบกทำโลอินนาสนาตงกุนเข้มเปิวนัตโนเตนับวกสัตบัดนีทุพามาตอดำนาเตงอาสังเงียตาอินเบกทำโลอินโตปาวันทักเลเลทักกังอานาดีงุนนังมะกงในมนุนหำพากะกิสังเงียตุฮีกางตังอุฮี
องไปมิมัลกิมขัดเจ็ดที่อังตันนาโตองกิดิมสักตาอินจินกะหุนกะไวเข้มเปียวกะโตปาเจสุมินสวงเงินกงกิอาวีโตปับเสียโนอาเมน ใครเรียกไว้เปอร์เซ็นต์เฮปีนาโตอันนี้ตอมนี่ละฮีมาเตซาบันนี่เปอร์เซ็นต์จังสักมันนี่นะอามาสานับโตปาตุงาลุงดำโกมาซาหังทุ่งเอสักเตยโซกินาลามาไก่สักเตตุงาลุงดำหังนี่นะอีหุ่นเตไปโตเซมเซมดีฮิหังเสียเตทุกเย็นเตสันรวมซอยมันนี่นะชาเมนเตนักโกหุ่นตำจัดนอนเหลาดีฮิงตัวเชียงนี่นะองหิเซมเซมดีฮิงอีนะอามาสเปนี่นะจงยาขัดต้องรุดปังนี่นะฮิเตงะบ็อกซ์ขัดอมินะฮิเป็นเปิลต้องหูซุมฮีนะองกิดองตัวนอนเราเดียมันเนี่ยนะฮิเป็นอเปโซโซวินองเขียสกุลจีตัวขัดองเกนมาสันยิงนะอีหุ่นไปจาดิงองเกนสุกปาเซมเซมนี่นะอามาไซนะตุลซาโซมีเอสเดควายาสัมดิงฮังตัวฮิตจังนะซุมพิฮันทอนดิงเสียมุงนองกาโตดิงตัวซุงนะซุมดงดิงเตเป็นตัวซาโซมีปานินะมีเกียนมาเตตัวเตนักกินสกุลลาซุมดอนหุนซุงอาลาสดิงเตเป็นโอเลนดูปานาขวดเต็ดตัวคิดเชียงนะบีซีนุงอักแอคชั่นตัวเต็งฮิดีงาตัวเต็งอามันตักเชียงนะซุมพี่ดงเตนะอามันไปกินนะเสียมุงโนวินะซุมามนังในสักดิ่งฮีตัวคิดตักเชียงนะตัวนี้นะอาเซียเชียงส่งองเกี่ยวเฮลเทจีขัดจาหังนะอามาเป็นอิมิลุนมาขัดที่ไหนจาต่างมาขัดอหิมันนะตุนกวยตะกาตัวเลยอมปังอมเทนะอนุงละมาโมไอเมนะมีปีนะจาตางนะปีหังจินขัดเวคุณเป็นนาตุ้มหัวดีนี่เสียเสียงไว้โตไปนะขันสาวนาเละจิดำนาองเปียกสักตนตุงตาเฮนตุยนะกิโซวินะละโปตัวซาโซมีเอสิเดกวยาซัมนี่นะบ้านนี่นะตัวบ้านนะสมโตนี่
ลุงดำลัวหังเอจางนมมาให้บังควายาโจมีปีนควายาอาศักอาไม้ตั้งอิจากเรากุมขราขัดเวเบกอิจากหิมาอินเกบังกุมขราขัดเวเบกอาซาหิมาอิงนะลุงดำลัวกุมปีอิเลตสังนาดีเป็นอามากุมปีป้าอิมินทันสังในเละอิเลตสังนาดีเป็นอามาเด็กบางอินุนตากเละอามากำมาเดียต่างใจนาเดียสุมเละป้าอิเปียกน่าแข่งเปียกกิเฮลนาตุงตอนหิมันินตุยนะพันนาคิดตักเจนะตัวป้าเปเซียนเกียงะสุมปีโตอามาอิพันนาดีนะลายเสียงโทมุนยองซิมนัวมิงนะอามาสเปนเป็นนะเสียงปิลายบูอเลียนสมนี่เลสกิอเนลสมทุมาเลยตุงปนินอเปียงเข้มเปียวขายจีฮิตะเลสิงกะฮิตะเลสมอาขัดตัวป้าอาฮีอาตัวป้าอดีงินเสียงทุฮีตัวป้าอินอามาอาเดียอาเสสางเงียดสมอาขัดตัวอามาใส่พอกแรงอูดิงอันนี้นะเป่านักอเลียนทุมอันเอวกว่านะนั่นเองสาเลนันปัลเตโตตัวป้าจะตากินทุนี่ไอเวอามาสเป็นนะสมาขัดเป็นตัวป้าเฮียอาเซียงทวีตัวเป็นตัวป้าอีองเปียกทุพาแคมเปียวหลักปันโซจ่าองเปียกนั่นหลักปันสมเป็นกิยาฮีอาจิเงียได้มันนี่นะตัวเป็นตัวป้าอีเปียกเกียกดิ่งอิตาวันเฮียตัวเป็นซุมพิเฮียหินายโลหิหังไอ้ยังอินะเดนะเป่านักสุงะตัวป้าอินเอสเตโตอินเอลิลัมเตโตลุงดำโกนาเป็นลุงดำโกนาไอฮีจงอินไอเกเลมิจงหูนายจงอินซุมพิตัวมเดจิตเปียกนาตัวมเตเป็น offering ฮิปนาสมาคัดเป็น offering ฮิโลไวมันอุเทนาเตตุนินก็หันทนนาตมเป็นนะตัวป้ามินพันนาอีเปียกนาดินตัวป้าจะตากนายเปียกนาดินนะอามาองเปียกจาหลักปันสมกิยาฮีอาเซียงทัวตัวมเข็นดีอาจิเป็นจิตักินโจมีเอสดีเอเตนเปเจียนินตัวบ้านะอีโพลปีอีโลเกลเชิร์ชปัสยันนัสเซตนาเดียอากิจังดีซุมเลปายอะฮี offering อากิจิเปียกเขียนนาเตอาจงสมาคัดอิจิตังมาบังเงินนะอีโพลปีเต็กอีโพลปีเต็กกับปัสยันนัสเซตนาต่างใจนาดีนะอีสิเทลวินอาตัมเทเปียงน้ำนาลุงสิมโตเปเตกนี่จิเกนตัวหันทนาตมนองนี่หนัวมิงตัวน่าซุมดงเตะมายังเปิ้นละซุมดนนาในนี่
可惜無頭，推到我拜，管別到我，見個愛你，黑飛內基，阿努卡西，咖喱來愛，哦咖喱來，安王甘比。Sesurena Tampi ohi O Galilea Anwam Gampi Lasain la Hadve Saki Mungdam
và quân chiang xuống thu đình mô giao xoa đi kinh đi kết xóa mắn hello tàu ba nắng nông các mắn hi một khen kêu thô kỳ lâu riêng qua vàng màn sông hi kê tàu ba nắng mắn nông kết na hà bê khi ngon ta kinh huy nông biết xa ngon ta kinh hồ bay đây là anh nghe là nhịp điệu má lâu nắng hàm bê khi một khen kêu thô kỳ lâu riêng qua vàng màn sông hi kê tàu ba nắng mắn nông kết na hà bê khi ngon ta kinh huy nông đi xa ngon ta kinh hồ bay thế là anh nghe là nhịp điệu má lâu nắng hàm bê khi anh nghe là nhịp điệu má lâu nắng kết mắn hi tuna sumpi am na nei rina mayong payon lam dena itate itanute I lasak na siam na te tele ei mi mal khem pe te nun tak na tele ipiak hiat sumpi te to pa khut sunga am ni kapia ku wana mang ton tung to pa basian tunia ka khon khopu sumpi hi local church Nashville khwa a zomi Adventist te I zat di sumpi hi manin tu pa apehia ten de sakna to apiak khia to hi ma bangin akizat na a por pi khan to na di nang ma min than na di sumpia so nge nge na di na thupang piak sakin la to pa de sakna tak pi to apehia mi maral chat chat na thupang pen la mailam huna na por pia di in khan to na din sum atam zo sem a khe zo chat din nang ma kyang pan thupha ale tin mi maral chat in kwan chiat nong buak suk di na thupa ka to pai sukhazi min swangin ongenin to pa pasian nang mai adia sumpi aki dong sa khem pe na khut sunga tuin onga pin ongjek sakta in ka to pai sukhazi min swangin ongenin to pa pasian no amen program sunga lo khat ong lut vat nungi na tulai takina pasien happy na to pasta thang siang toilai mom no ten tampi takin thei lo mai thei ei pian ma ei suwa chi lai khong ina apa Myanmar president anasem khini na tuni na ei telaka ong kel khak pen ang tang le ham phama mahang tuina ama jong kumsom sagi lenga ong phatai na porpi na pa toy na kum som sagi lenga tungsia te piang na ama hun khat them khat peni na kalayat pi pau jesu min to asam hini bahang yam chi le ama eite to hun bir ngom thei lo ding hi mani kalai sai mo to haw ngei mo to li bang ki muai mani na den chiang ina ama yang kan bu Topan isiapa kun sorpi ong dam pi lai na ding in khan sao chidam na topan ong piak sakta hen Thu game thế nào
ถูกแกนนพังนะกำเป่าเทนนลงเงินเทเลยลุงดำมาฮีบังป่าต่อยนาน้องเปียกูองไปที่กุมแต่จงกองเกลจงนั่นเองปัสยานี่นะองหูแต่เห็นลุงดำมาไหมตัวซาชินีแหละ อีหุ่นเตบ้านไปตัวนี้นะลองสักโซมีเอสเดียควายเตะฮิซงอินะกวดเตะตรงสักออเรนดูปานาฮิซงอินะบีจีนุงอักแอคชั่นเตะฮิซงอินะลุงดำมาหังตัวบ้านนะสุมพิฮันทนนานี่สมุงเน่าตุงอ่ะจงลุงดำมาหังตัวนี้นะอีหุ่นปีเตะไปตัวนวมอีฮีไม่เนี่ยนะไว้อินละมาตุยตัวยังไงแต่งี้นะคุณดงลามสินวัวตั้มส่วนตุยตัวยังไงมาเตะตุยตัวเตะอีกิจ่ากิกจังนะตุยเราโตอาจ่ากิกว่าแต่งอมไงกวนมันลามโลไม่เตะตัวไอ้เชียงไงนะตัวนี้ไอ้ทุสากดิ้งเป็นเบลตุยต่อยด้านนั้นกี่ตัวตัวนั่นละอาหอมเปลวมาเจียกิกเราดิ้งมั้งตัวไอ้เชียงไงนะหุ่นปีซ้ำด้วยไม่แต่มันนี่นะเสียเหรียญแนวสัมไม่นะMAF เตะตรงไปนักควายจะซ้ำดิ้งห่างตัวคิดตักเจนะเสียเหรียญแนวจมตัวสวกดิ้งอามามันตรงอามาหุ่นเป็นนี่carried in front. Yeah, lại đó.
วันเป็นมั้ง Happy Sabbath. Happy Sabbath. Ibiyak tau pai na phat na pa toy na tang ton tung ta hen. I hun zong ong pai za dai chang na I thu gen ning ta zong pai suk pa ni na tu ni. I lung ngai ding ina van thak le li thak I chi chang ina I phok ding thua bang om yam chi le. Ki do na bang chi. Ngai ke si ki do na len pi bang chi. Van thắc lại lấy thắc cái đầu na chi liêm thì ôm non lẩu điếng tua cái đầu na ôm non lẩu điếng hi mani na tu ni na bằng chỉ năng in qua lắm mà bằng điếng chỉ năng na khen sat culi ta lại cái điếng ta por cái khen na ôm điếng ta pasien na hi le nang pasien na hi điếng ta na dik le nang mi dik ka ôm điếng à đôi mang pa lam na pa le mi kilo na pa lo vet điếng tua lại cái điếng ta a cái khen ni ta tua lại cái vet aman điếng ta cái đầu na ben abe điếng ta tu hun song tengi na kiro na tam chi tak tamina ikor ka ma bang chehi aziro bang bang chehi tuain ba de na gin lau na khe be he la gam sunga bang chi kilem na om le chi na gam hoi ding mi tam pi takina lungul na hangin luang khamina anun tak na teo pia in sum na bai na tam pi tak tan lo hi gam khan hoi na ding in mi tam pi takin zoom te panin fundraising bolina gam khan hoi na ding in ane alama suma pai teo ahun teo nitak sim sun chiom lon ahun teo pezia jehi leitung bu hoi na ding in van tung leitung ana khem pe athaka kibol na ding in nang tunina bang jin ding na hi yam gam khara ding in nang buai na hi le leitung bu bin ton tung mang khomina ông bol pa to dana kanam nana sanna chi om no lo kido na chi lim om no lo na ding in bang jin ngam na hiam chi tu ni na ithu pat na di lungai di na de hang anop ding dan pen Isaiah som thum lenga aneu ko na sunga bang chi tua la ya sasial ne agilo hum pi te om no lo ding a gan hing la huai te om no lo ding i tàu ba hột khiết sa mi te bang chi tua lam to nin hong chia ding wi tu ni na nang tàu ba hột khiết na a chia ding ina abai sai na ki ging hiam lấy tu ina khang no te jong in mi tam pi dak lung khamin bang hang ina a hoi pasian om hi le hi le tu nga na sat na thuak na om hiam chi na dot na tam pi dak om hi I pasian in eong bol ong nei pa in a phi ding nak nei lo ma tua na buai na khem pe van thak le thak changi na om no lo ding hi pasian ka hi na tel chi takin na tel ding hi na tel ma siau lung duai in na thuak zon no thu kham zu ya jesu te chi pan na len te o chi ai be goi pasian thu kham zu ya jesu te chi pan na let ke le lung duai na dong kul lo na he nop le he na kitom nop le kitom nang thui ayang ina pasian thu kham zu ya jesu te chi pan na len te o thuak zo hat na nakisamuhi tua ben kei kiang au mi chi biak to pan phat na pa toy na tang ton tung ta en tua hot khiat sa mi te bang chi ong chia ring wa ma wi mai tang te bang chi ding chi lung dam na mai tang to kirim ding hi tu ni na lung adam hiam kido na om no lo ding buai na chi om no lo ding na za tau chi te om no lo ding lung tai na mai tai na to kirim ding a amau te lung dam na le ki pak na nga ding wa bang om no lo ding chi da na khui sat na om no lo ding hi van thak le thak to ban ong bol thak sak chiang ina tuni na tua ilamet pasian ina bonus pia ong piak na sunga gi ki khen ding a pasiana te pasiana doi mang pa te doi mang pa ki khen ding hi
ปอลกิเห็นน้ำดิ่งน้ำนี่ไปกมดิ่งอะไรกิอมโลดิ่งฮิบังอินะเอเดนะตัวดานาคานาสัตนาคุยสานาอมนอดโลนาไอตุนเทนะดิ่งทุดังเฮโลวาเยซูคริสต์องแฮปีนาหางไปก็ฮีตัวเยซูคริสต์องแฮปีนานังเลเกนะอุบนาตัวอิสานเชียงอินะนังเลเกหดเขียนไงหิมันินฮิลุงดำนาทูเป็นนังเลเกนะอิมเทนอนโลซูมะกะเกนกูเลยซูมะเกนดิ้งฟองอะเซตกูเลยฟองเซตดิ้งเมเซคักกูเลยเมเซคักดิ้งเมเซยากิสับเลยเมเซยาคักดิ้งบางห้างกิโดนาเลยตุงบุบกิโดนาอเบยนาดิ้งฮีPasian kumpigam amalangin tang tunzo na dingin. Leitu nga lungdam na tu akizel chiangin. Ito pa suong pa di nga. Kumdul hatwan tu nga vacation ni pa di nga. To akit chiangin na hile itu nga. Manguna som ni na katea. Jerusalem kopi to ituak kom ding hi. To manin hi kiraw na lian pia nang koy lampang na hiyam. Por hate na asoma hateo iksik na to. Doi mang parin tapia wa por khate na asoma khat asumpi teo anei alam teo kize khiain atate solin ama mama payin hikiro na lian pia jeisuaringin pasianaringin pangin biakin lamin effort bolin lungdam na thu tang koina pasian na kisem ja lai takin nang i mulai ding na hi yam bang tanin hun nga lai chailo toy manin to bai sun bang chi vang liệt na van tung ita le hile tung ita le vang liệt na khem pe keyong ki pia hi toy manin payun ipai ding chen jesu mangil lo ding jesun vang liệt na van tung le tung vang liệt na no kong pia hi chilo keyong ki pia hi payun keyong ton piun key to kwanun to ba jesu nong sol mo kai khat ve chang ina en jesu nu sia ina iki sap na chiang a jesu ki chi pan thea to ba jesu bang chi keyong ki pia hi manin no te payun kỹ tổ nó bay u lệ bằng chỉ đỉnh lò chiêng đỉnh đào bay đỉnh nung duy suak sạc đỉnh pa min khai sang đầu min ta tuổi phum đỉnh âm ang gen khem pel zong duy na đỉnh in hiểu đỉnh hi tua i hiểu chiang be ka bay kia mi ta nung duy suak saka pa min khai sang đầu min ta tuổi phum chiang in to bay xuyên bằng chỉ tua bang na se bule no de to kongom khom ton tung đỉnh achi panai be ut bang agam ta de tunga no to kongom khom ton tung đỉnh hi ong chi khol loi be bahang ina tu pai na tua bang ina hi lung sim pai khiat ding lung zui so sak ding pen vai puak pi na e te ong so li mo khiam chi et chiang ina pi ta ni na lian thum ne ko na sunga bang chi khat bek ki se ding dei lo tu ni na e te in khat bek ki se ding in dei lo lung sim inai na hiang o ya pa tun level ke tung ke nuam zo lai chi khong lung sim inai kha yam ito ban khat bek kisiat ding de lo mi that te jong kisik jesu kyang zuan mo nei te kisik jesu kyang zuan tua na se pen tu ne nang asem dia to pa nong sol lung tang khau mama ki phasak mama ne bukhat ne da om phoa awak elel in khum tunga awak elel pa jong pasianin i dina khel nuam hi tu ni na piang thei kente yanu ki ya pa pe ma piang thei non kente na chi nangon jesuin nang ongi jama i rahi manin tua tunga nangin lungdam na thu tang ko dinga tua ringin na khuk zanga thu nget saka to pa tunga ki ko ringin na to pa nang ong lunggut a hi hi baem chi tua te na jesu umin anun ta naw ki khel hi le bang chiring ton tung nun tak na nga ding hi tulai takin ton tung nun ta na ko man nga lo isi chiang ina jong van tung pai lo bahang mi hingin ton tung nun tak na nei lo timo de masalian ku kanel som le ku na sunga an si thei lo pasian bek om hi jai manin ton tung nun tak na ben jesu a te aring beka pasianin bonus dinga ong ko isa kai hi hilung dam na thu nak bi takin kitang ko khina tul ha jage som ni le li a ki panina thu khen na ong tung zo hi pasian ki taun la ama min than na piaun van tung lei tung tui pi chik tui a bol pa bia un china kitang ko in tu ni dong kitang ko wa e den jong kitang ko lai lai dinga a hi jong in hun bei chiang ina mi tam pi tak te in pasian a sang ina doi mang ba tel zo di mo hi manin min than na toi to pa ong pai mi chiang in mual te suang te o ko te
องวุกุนจีนะมัวเตสวงเตโกมาโกโฮมเต็งจงอินตายดังดิงวีสับพิจับเตนะอ่างเตอินปัศยันมีเตปัศยันอิสิลอ่างเตโกโฮมสุงาจงดังดิงวะตัวอาจนดังนาวัวใจสุงไปจากอามาวบุรีงวีตัวนี้นังก็อยู่โจไอเดนิเตลดิงฮีกูเตบางทีเซนตุงะหงเกสุกินมัวเตสวงเตหงจิมสุกินตัวคมตุงะป้าไม้ตั้งปันตัวตุโนแห่นาปันนี่นะกูเตหงเลียยินจีดีงวียังตัวนี้หุ่นเจนกิงานอนโลดิงฮีตัวบางมีเตเป็นกัวเตยามจีเลมังมุนาสมนี่ละค่ะแนวเกียรนาสุงะอเมย์ดอยเตทุมานะอดิ่งตังงามโลเตมานี่จีเทนะเปียดิ่งตังงามโลจานนี้จานฮัลเตอิเชียเตนะเกนมาบังอาปัศยานาดิ่งอินอดิ่งตังงามโลอทุกข้ามอเลนงามโลมีมุนาอะตู้ปารีนะกากาบินอดิ่งงามโลสับปะรพัลสัตเตฮิจงอินนูเลปาโมนาโบฮิจนกุตายจนจัวเข้มาฮิจนกิพัดสังนาโตอากิดิมมีเตบางทีอเลตัดเตอลัมเปียเตมิทัดเตปักตัดเตไอซานเตมิลิมเบเตจัวทูเกนเตตัวเตเป็นกุยาอามาวาริงเป็นสีนานินาฮีกาเลไม่กวางตัวเต็งกิฮาลตุมดิงาอวูกิสิกดิงากิโดนาเบยดิงฮีโดยแต่หนังตัวนี้นะกุยาอมดิงนะฮียามกิโดนาเป็นเบยดิงฮีตัวไปนะมิดตังเข้เปลปนินักขิดตุยเตองนูดิงาอลุยนาเข้เปลเบยมังตะดิงฮีวานทักเลยทักวานตุงะกุมตูรขัดวัคเคชันนี่ไปขิดเจียงอินเจ้าสมคบิเสียงโทไตตู้ละไตสังอาปัดเลคบิเสียงโทตัวอีตัวสุขิดเจียงอินฮิกาเลไม่กวางเกียรเจียงอินมิเกโลเตกางตุมดิงาตัวขิดเจียนตัวปานขิดตุยนับตุยเตองนูลสักดิงาวานทักเลยทักองบอลุนเจียงอินดานากานาขิดตุยนับตุยอมนอนโลดิงฮีตัวเป็นไอไซอินบางซาตะกินนวมดิงจียามจีเลเกยวมเตเป็นบางจีตัวโน้ตกิโฮลิงอากามเกยเตเป็นเกลโน้ตกิโฮลิงอีจีเจนไอ้ควายไอ้น่ะบองโน้ตเตเป็นหุ่มปีเนลกายเตโตกันหิงเท้าเตอมคมดิงอ่ะนาวปังโน้ขัดนางอนินบางจีตัวเดจิงแก้วดิงฮีจีเจนไอ้โฮลิงฮีวานทักเลยทักนาวปังอมดิงยำมาเด้เด่นจังนางไอสุดแล้วจินบองพีเตเลวมพีนะอันเนคอมดิงว่าตัวคิดจังบางจีอามาเตลุ่มคอมินหุมพีเนลกายันบองตัลมาโตบุกุงเนคอมดิงฮีบุของกิจงไรเล็กกิโลมาเด้นาวบางเจฮีเดงะนาวแงกน้อยเนเตเจไหวบ้านทักเลยทักอะไอ้ยินกวนอามลายดีจะไหนเวนี่นูปากิเตนาเป็นโมนาเอามาอมขี้ไหนเวเปลี่ยนเชียเลียนค่ะแนวสมนี่เลยเกียนนาสุงะปุงุนลาจิพาอุนเลยตรงดิมุนเจียเวกิเตนาจีได้เป็นโมนาอมจังอะกิเตนาอมปันฮิโลวานทักเลยทักอะไอ้ยินกวนนาอมดิงอินลำดิงนวมมาดิงกิฮะจาจิอมโลดิงบูเฟ่อันเนกบังแล้วดิงไงเวยาเตอันดูโกจิอมโลนั่งลงไปนะดูเลยเนดิงฮิเลวไอ้น่ะอินกวนเดียเตอินกวนเองสิงเลยอีเวงเตโลป้าหอยเสียเลยอีเวงเตโมโตหอยเสียเลยจิอมโลนั่งนั่นเลยเนดิงตัวใหม่เวนาวเงกเตอินักกูลกัวของโศกดิงฮีกูลเดนบังมาจิโลดิงฮีลายนักนบดีเวนอามาเตขัดและขัดบางจีกิลิยามสักกินสักจีบังอมโลดิงบังห้างปะเชียนอมฮีตัวดิงกาขังโนเตโองักละหังตัวลายตะกินปะเชียนินตัวบังเงินองเซมนายเลยเสียนนาอมลายมาดิงฮีบังห้างกิโดนาอมลายฮีโดยมังปานุงตะไลมานี่นะอิเตลโซโลตัมปีตักเตดดนาตัมปีตักเตอุบนาตะโตปะเกียงอาบดิงฮีห้างโตบาหดเขียดซาเตลุงดำนาโตไม้ไตนาโตกิริมดิงฮีกิกุมเซเลนะเดนมาจงยาอุตวงอุตวงนี่นะวันตุงตุนจังเสียแต่บอกเรานั่นน่ะเสพดิงวมโลจีเกนเบลดอมตัวเราปัศยันน่ะเซมดิงินเสียมพิซาและกุมพิซากิเปริงอามาเดนเลยตุงหกดิงอุยอีทุกแอนเบลอีเมสไซเบลกิลำนังขมันแต่อายังปัศยันน่ะเซมดิงินฮาเลลูยาปัศยันน่ะเซมดิงินไปบ้านตุงะ
มิวสิกเตะไปผมดิ้งฮีจิมอกินะเชียบาใครมอกไว้เชียบาใคร no music ตุ้มเตะไปหวานตัวกิสังสวกดินเขาเชียร์จะบอลเป็นหวานตัวกิสังโลดิ้งจินหวานตัวกินักจัดสการลายดีเจนไอเวองไงโซอาตัวไปไอซุนทัวเกนจังอ่ะไม่ต้องสั่งโลสิบกาเตต้องสั่งโลมีตูงาเตของทัวเกนเฮียเทียเดคำสั่งนู้นนางอนินเอเลนจีไว้นางอนินไตขันนาอาตุเตนอาซากนี่ก่ะไม่วันตรงนี้ตุนจังอีโอเตคุมเงาดิ้งทอนเคลดิ้งสตีดิวเตสตีดิวด้านนักยิงดิเวนนักจางนกดิเวนมอมปัจจัยนักเกษมดิ้งฮีไอ้ยังตัวทูเตเป็นเอเตนะอิมิดอิลุงซิมิไงสุดนะอมเทนายโลหลายอาเชียมขดินบางเชียมจีเลตัววานตุ้งกำทูเตฮิวานทักเลยทักทูเตเป็นบางตัวกีบางเฮียมจีเลมีสิตุงอินเทอร์เน็ตฮิลตัวกีบางฮีจีก็ภาษาอย่างนี้นะซับสกูลมันเดียนี่ในไทยเสียเลยกว่าตาองจินเจียงอ่ะเชียเตขัดเลนี่เป็นจิโมมากับแบล็กกองบางจีไรดิ้งองฮิลดิวกับแบล็กกองบางจีไรดิ้งจีเด่นเกย์ไอ้เหี้ยกว่าตาชิมาแบล็กกองไรดิ้งจีเด่นเกย์แบล็กกองไรดิ้งจีเด่นเกย์นัดเชียมเตะหอยตักขัดเวงฮิลดิ้งน้องโดดไล่เลยสุมงละตาดิ้งกะจีเลยองดองนอนเกย์แววอ่ะฟรีไอ้ฮิลายเชียองดองดงตัวเล่เลี่ยมดังนัดเชียมเตะตุนกิฮิลนอนโลดิ้งจีน่ะเชียบ้าใครนี่ฮิลเล่มที่มาโลกิเคลแกก็เชียถึงต้องไอ้ฮิลกิเคลแกแต่ยังบังเลยสุมงละตาดิ้งตัวน่ะจีเจเน่มีสิ่งเด็กนายเกี่ยวอากอลขินเตนังโอนินยาภาษาเลียนปาวินก็คอมพิวเตอร์นงหลับโลจิสุเจนไงเว้คอมพิวเตอร์อินหลับโลมาดูวันตุ้งดำทุกอิเจลโลดานเป็นอันอบดิ้งดานเป็นอีกามินจินโลอีเทนายจินโลอีไงสุดนายจินโลนักนบมาดิ้งฮีจิตัวอัตเตลมานุ่งซุยพอลินะบังนักเกนฮิมจิเลวันตุ้งกำทูเตเดลปัศยานิยมกำเชื่อมเตเดลปัศยานห้อยนาเตไอ้นาเตเตลมาปันตูไลตะไคทวงนาเตโมปัศยานิน้องเปียกดิ้งมินทันนาเตตกเตขากเชียงนะบังมาเกนทำกษักเกฮีตูนี่อะสบัดอบนาหางอิสุมลุดเกียมเตสบัดนิหงเกลังใส่กิฮอนโลเทโลนาหางอิใส่หงนอนโลวะอิยมนาอิสุมนาเตเกนทำโลดิ้งฮีมีกิภาษานาเตนุเซียมีแต่เกนเสียสิมวยทวงนาเตเกนทำโลดิ้งฮีอีลมไงคดียงเข็นนะฮะยานูตกิเตงเล่นปอดกิบังโลดิ้งยาป้าตกิเตงเล่นปอดกิบังโลดิ้งจ้ะจีเนยหล่อโลเตียดิ้งบังมาเกนทำโลดิ้งฮีภาษาเนยหล่อโลเตียดิ้งฮาเลลูยาโอ้ยาตกิเตงเฮเลงยาลำปังไปดิ้งตูน่ะฮิลำปังเจสุกยังก้มจอกเป็นมันพะโจเอกจิเนยโลกับภาษาเนยโลกิอารินฮัมพะโจเอกตาเตสุมละไปในโลเปียแอดเวนทิสกูลก็หักเป็นมันในตักไอ้หินกวนุนักก็ไปเลียดิ้งอุจีนะลุงดำนานุ่มนาคิดวิเตตกิดิมดิ้งฮีตัวนี้นั่งนาเจียนงามยามนาสุมนาไปเตหางอินะอิตาเตมังทังเดียมมังทังขเดียมพอลินะเพชรโปลพิมีเตอุปเตกรรมนวายขากดิกเดกไอเวอาชีดิงหุนามันเทตาอาชีดิงนักเตลมาตาจูสมีเตนักเกยองบอลเสียนาทูเตกินยามเขียนคิดดูนับตุยต่อหักษานาตัมปีโตปานากระเสบนาเตจิงงเฮตัวนี้นักไว้เฮบินาตัวนักขุดงลับสักทีเววะคิดดูนับตุยต่อปัศยานาดิงินนากระเสมฮีอาจิตงินนักขุดงลับสักทีเววไว้อาทางมาไม่นะอาเมนโตปานทุบางเปียกสักตาแหนอาเซมโจเซมดิ้งเลยอาเซมมากิบายหลับดินจงโตบานทุบางเปียแหนหักษานากระทัวคีมีหนเตลักฮิตาเลอินสุงเตฮิตาเลโนเตหัมพันนดิ้งเข้มเปิลชีดในลวินกงเกนีจะไหนเวนูเลปาเตเชียเตปอบิมีเตนอีเกนดิ้งทุยกิงนาสุงบางเจเลียนกุกนาสุงนาตุเจียงนาลูปเจียงนาไปเจียงนาตัลตังตัวนาขุดานาบางะนากงะเกนอินนาตาเตตุงเกนอินฮิจูเอซ่านูเลปาตัมปีตักเตนะเซปโตบัวอินอาตาเตวเกลโฮยาโฮอินอาหามเจียงอันเปีย
เกลิคอยจ้าบางจีแม่ของจีนเอ้ยอดังเกวินเจนี่ต่างในทุ่มสาเดเกลอันตุยเปริงเกลตุยกิเปียนะบุยดอกกิเปียก็อิสุขิลายเวอามาเลยอามาบองน้อยในสักินลุมบองน้อยต้องไก่ลัวอาตาเปอากาศนากิมล้วนอีมุยลายเวนุปีตัมปีตักป้าปีตัมปีตักหินกวนตัมปีตักหินอิตาเตปัสยันอินม่วงตะกะองเปียกะหิลำกิเตลโลลายเสียงดูตกิปันตาโลปัสยันดูตกิปันตาโลองกอลเสียงอะทูมังสโลพุนเจียกลายบางห้างอีจินตอมลัวฮีจินดิ้งยังอิตาเตจินดิ้งยังปัสยันทุกแกนดินหิลดิ้งยังทุงแกนคอมดิ้งยังอามาเตตลาสะคอมดิ้งยังชีดในโลอินอีตูจงอินอีดิงจงอินขวาลินจินจงอินมอตตุงไอไปจงอินอะเอเดนะอิตาเตตุงะสูดดิ้งเต้าป้าหอยนาเกนดิ้งยังบางทุกแกนดิ้งหมอนาปนินปัสยันละมากิเฮนาดิ้งตัวเองน่ะอุบนาตักอฮีอุบนาจีน่ะอินุนตานาลุยเตนุเซียอาเจซูเดนามานุนตังนายน่ะนาอุบนาตักอฮีนุเซียนเนโลปินเจซูอุมิงนาจีเล sorry ตัวไปเช่นบางจีริงนาสุงนากงเซปลำกงเทงเอเกฮีมอนาบอกเดียวไปเขี้ยอุนองชิเลลดิงไอมันนี่นะตัวนี้นะง่ายสุดนาวิลเวลเนดินตัวบานทุพังเปียเฮนข้าเชียงเราอิลุงเสวะนางเซมากะตาโอฮิโอเกอีจิริงเฮจินน้ำโมนาเตข้าเชียงทุนองพกสักเกหอมปีได้ไปเจียงเบคิโลลายฉันทวิซิมเจียงเบคิโลอิตาเดตุงนางอนปนฮีจงอินุนตางนาเคปวกข้าเชียงทุยงหูบีนาเดกิซากิสวงปีอาอินุนตักอินุนตักเลยเอเดเป็นกิสวงลุ่มดิ่งเฮลไม่กวงตัวฮิเจนัยเป็นนายมาได้ตัวเป็นกิโลนาองกิโซจียงกียงกิเข็นตักบีริงอีนาจีนไวองหอมโลดิงนาสุงะเจสุอินอาคาเซียงทวินนางเสพเกเลกงเทงไอเกยองจีริงฮีทงเกียนนาดิงเบกปัสยันนาเซมินะเมดนาดิงบังหมอมโลโอ้ปัสยันนาเซมเลงตัวจีริงโซมาคัดเปรสุมปีเปเลงปัสยันนาดิงฮิเลงจีดำตัวดิงตัวละเม็ดดมโลปีตาเฮียโปลาเป็นบางจีปัสยันนาเซมทงกิเดนนาสวงตุมโตกิเดงอาศิสากินุเซียทาริงากิโกยสมลีเจ้าขัดเบตาเกียมงาเบสานาทวกเต็มโบตัวเสียนาทวกโบเสียนาทวกอามีปีเตโบเสียนาทวกกำดังมีเตโบเสียนาทวกกินะปัสยานาดินลุงเกตัวโลอมนาเป็นวานทักเลยทักอาลุงตังสุงอมนาหางไอฮีที่ตั้งอามันบางเจียเนวสมนี่เลยลีนะไอ้จงอินโตป้าเจสุอินเกยเสพดิ้งอินอาหงเปียกลุงดำนาทูมีเตตุงกะเกนนาเสพกระตังตุนนักเละบังอเปียงจงอินทุบีไงสุดเกยพามโมกะสักเกยกะตุงบังเปียงเฮนท้องกิเดนนาเฮนซุมเลไปเนลวินกิลเกียวดังตากินสินินพามโมเกยลุงดำนาทูตางกูดิ้งอาเปเชนไวพวกองเปียกเป็นกะเกนดิ้งเกยไวพวกฮิโมเกยพิลิเปียเลียนขันเนลสมนี่เลยขนาดกันนุนตากเลยเจสวาริงนุงตาดิ้งกัสีเลเกียรินเมดนาฮีวันทักเลยทักอัตเตลนาหางฮีเจสุงอินนาเตลนาหางฮีเจสุนเกียรินองบอลโคสักกะคอมเพลนนาริมอมเป็นเหล่าตัวอีจิซาเดลเลยตัวไปอีจีเวกัจีเข้มเป็นอามันเกลซาเลยตุงบอลมาเป็นอามันนั่นเองขินตามาสเตอร์เพลนอามันเนขินตาตัวมันอินลุงด้วยอีตัวบางากดิ่งเฮียงปัสยันอุกนาทูฮิลินโนเตละกะกงว่าโกยอายังหุ่นขันนี้เจียงนงมุนอนเกดิงวีตัวนี้นะอีกเกนซักฮีอีกเกนนี่จิงสังอินอีกเกนซูนินนี่ตากินกิเกนะเฮียบังอินกิเกนเทนอดโลหุนงตุงดิงปัสยันทุรุนาเกียลงตุงดิงเลยมองขัดบันมองขัดดงอีกันซงอินะอีกิซักนอดโลหุนงตุงดิงหิมันินตัวนี้อินเอเดนะอีเตลเกเลโดยมังปังไปดิ้งอิเทสาเตนงดองลากเชียดสักดิ้งฮีนาตาเลนนาจัดเกเลโดยมังปันนั่นเอสานงดองลากเชียดสักดิ้งฮีนาซุมนาไปเตโตนั่งอีเมนาดิ้งนั่งอาหาวนาดิ้งนาฮีเลนาตาเตงงเบยดิ้งนาเห็นกวนเตงเบยดิ้งนาโมเตงเบยดิ้งนังคองเบกเจียนคดิ้งฮีเตนาซุมนาไปอีดโลเกอินนาหุนเตอีดโลเกอินนาหุ่นเดตัวปาดิ่งอินนาอินกวนาดิ่งอินสังอินทูเงินตอนตุงอินลาปัสยันกำเละอามาดิกนาจนดิ่ง
นิชิมินมิดส่วนปีเบนินในยินบางหางยำจีเลยอิโตปาอากำเจียมเป็ดโลวาอาจีบางน้องไปดิงอ่ะอดีตเตนอดีตลายเต้าน้องจีดิงอ่ะอดีตเตดิกไลน่ะนกแต่ทำมันคงไปดิ้งยงจีดิ้งอ่ะอโมเตน่ะโมลายตอนองจีเจียวดิ้งฮีอโมเตน่ะวูดอุยามเอ็นดิเวว่าหวานตรงนี้ด้านนวมเวนจีองหลักเกนเตอีตัวใบน์ตูนี่น่ะเอเตน่ะอีเข็นสัตว์ดิ้งฮีนกแต่ขัดเปลวปัสยันโตกิเข็นินเสียนันนัดตัวอุเลเกย์ไว้พวกอมนอลุยจริงเอาเว้ยนู่นแหละป้าเตนอิตาเตกียงอ่ะเชียเตนิปอลบีเตกียงอ่ะอีลมเตกียงอ่ะเอเตนส่งกงเกนิงตงเกนิงนาซุยนบเลซุยโอเอเจเกลเลียนทุมนาสงบังจีมิเกลขัดนักเกนเลอากิซีเกลอามาสิสันนังตัวองกิซีกโลดิงอ่ะนักเกนเกลอามาสิสันนังตัวองกิซีกดิงฮีจีตัวนี้นะนาลุงตั้งสงบเวนันเฮียมตัวไปน์ขัดเบกกิสดิงเดโลฮีโนเตตุงอ่ะจีเจนายพอลินโนเตตุงอ่ะปัสยันทูเกนโลขัดเบกองในนอนโลหิงกะลุงกิมมาไม่น้องมุนอนเกยดิ้งวิจิงเอาไงเว้พอปีมีเตเลโนปุ่มปีมาบางจีลิมตะกินกิเกยมุนขังโนเตอดียกินอีลุงชิมเก็บดิ้งตัวไอ้เจ้าอีลุงชิมเสียงเท่าเลอินเอกอีรอดอีกำตัดลุเฮกเสียงเท่าดิ้งหิมันินลิมตะกินกิเกยมุนบางอัตปาสีนาโตอังอปอปีหอยนาหอยตะกินอาเกมเตนะฮีอุนปัสยานินอัตปาในสุนงโซลินะตัวโตอ่างสุนปอปิเตนั่งอาเกมดิงอพุงบูดิงอเพลขับดิงกิโลอากิเลมสักดิงอากีดสักดิงเป็นนั่งฮีไว้พวกที่อีกิลัมดันนาเตเกนดีเหลืองนงสุยเตดานอีกิลัมดันนาเกนดีเหลืองนักตามมีเป็นอีปวนเดดานจงกิบังโลอีปอนลักแนกนบดานจงกิบังโลอีเบียกินฮอนนบหุนจงกิบังโลอีลาซินนบจงกิบังโลอีตุดนัดเดดานจงกิบังโลอีกวกนบดานจงกิบังโลมิวสิกอีเดดานจงกิบังโลอ่างไงเดยมอ่างไงโลเดยมอะตัวมอมฮีอายังเอเดยนะบางจีปอลปีอาหอยตะกินอีเก็บดิงไอวายพวกฮีเกี่ยก็นอนโลจังเงินมิกิโลเตียงไปนะองเพียร์วัดดิ้งฮีจีนายทุ่มมีเตตัวจังอ่ะนู่นเลยป้าเตโออิตาเตอินะเอยมสุงเบกปัสยันเอาไอขัดยังเฮียเอยมเกลียงปัสยันเอาละขัดยังเฮียทุ่มมีเตอาโซลดิ้งอาเข้มเดียโดยมังปานอีปอลปิสุงะอีโฮมปิสุงะนาหินสุงะนาเวงนาปามะอาโซลแค่ดิ้งอุบนาปันอากายแค่ดิ้งอินโดยมังปานมีนี่นั่งตัวเป็นกิงกิสายนะยิงสังนะนักองกากเตะกากนะนาหดเขียนนะสิงลูกเตะขัวนาลุมเตะเตะหอยตะกินนะโตยเกลโดยมังบานองสุกเสียสักเรียนนาตาองเก็บสักนาจีนาปัสสาวนาอูนานาวนาโปบิมีเตะโดยมังบานองเกมหนังนักเสียอีมูลายหอยแต่ตูนี้นะจานอีขันโลหุนเชียงอีทุ่งเงินหุ่นเตะอีตาเตะดิ่งอินอีปอลเบียดิ่งอินทุ่งเงินดิ่งกับปอลเบียดิ่งทุ่งเงินเป็นเกยดิ่งหิงกับอินกวนสุงะทุ่งเงินเป็นเกยดิ่งหิงจีนนังมาเหมือนโตปาตุงะทักลานักกีฬาเกลโดยมังพัดอาสุเซดินปอลปีสุเซดินอินกวนสุเซดินนูปากิเข็นสักดิ่งตาเตะเลปาเตะกิการอุบนาสุเซดินโดยมังพัดอบายไซน์หกเที่หุ่มปีบังเงินองไปดีฮีเอเตบังจีกิกาลกิงยามลิมตะกินกิกิงุนกุมทุมสุงตอนตรงคิดตุยนับตุยตอนนบเดเข้มเดี๋ยวกองฮิลทูเตเจียมเตอุ่นจิงยงไงไหมลิมตะกินอากิกิงดิ่งนะเอเตจงองกิฮันทอนอีกาลปายินอาสุเซดิงอาทัดดิ่งองกิเข็นสักดิ่งอากิตองดิ่งอังปะยาเอเตนะกีนะกิเลมนะเจสุลามสังะเจสุไอนาเตมีเตนมัวลุงดำนานวมนากิปากนาไม้ไตนาโตอากิดิมดิ่งอาโตปานเอเตองเดหิมันินเจสุอามิดส่วนตอนตรงนี้โตปานทุพังเปียเฮนปัสยันขุดสุงเลอัมมาดิกนาสุวะโนเตกงอาพีจีบางดิ่งอาองอาหังโตดิ่งเลบางจีทุพาอิงอาเทนดิ่งอาตัวนี้นะเอเตปัสยันสุงายมจังนะอีเทน่าจงอินอีปุ่มเปียจงอีลุงซิมเตะขังโตดิ่งอ่ะปัสยันเทน่าขังโตอินะทุพาน้ำตัมปิโตกิริมดิ่งฮีอายังตัวทุพาเตเป็นงูนเลยคำเตหิเกยอีบหลักเก่งตัวงูนเลยคำปวนสิลนิกเตนเตเกนอีบหลักเก่งมาเตเลนกุกนาสมาตัวเตเป็นเซนเทลเตปัสยันเทโลเตซนเตฮีเอเตซนดิ่งปัสยันกำเล่ดิกนาฮีโปลินเก่งตัวงูนเลยคำเตลุงกุลเก่ง
กักิสับเข้มเปียวกะหิเทนาดิ่งนะเกยมาไม่เห็นกะเซมฮีตัวนี้นะเกยซุมบอลิงภาษาเดนทูเกนิงจีบังอมโลซุมนะจนโกมาจงบอลบังกินาลุงดำนาทูตางกูดิ่งเฮียงนูเตยินป้าเตยินทุ่งเอ็ดนายสิจงยินละสักนาตัวจงยินปัสยานอาริงนะนากิเซมเทลัวฮีตัวไปซูมาเมนจงนังอาสังยินะบางยะพอลินอนุเสียดิ่งเตแค่บางจิงานาสังยินะเปียกเขียนนาทุพาอมโซฮีนักมีตะกินนาเสพนาโตนาเข้มอจงขาเตนะหุ่นจีนะองเกนตั้งตั้งตัวบางอีเทนดิ่งไอเตนะตุนโนสิสันโตมาเดทุมานเกนนาโตเจกวยเยซูปงโมกันเกนงำโลเดนะอเมย์ดอยเตจิเตละกับอีปาโลดิเยซูสิสันเละทุมานเกนนาโตกวาลโซดิงเตยอามาเตอนุนตางนานังอนุบังจีเป็นงำอุฮีชีนาเป็นอามาวเรียวันกิคินอนโลสตีเวนินสวงตุมตะกิเดงดิอามาริงาลีนนาฮินอนโลตีบุมปาโซหางงกิตันดิงอามันวายกิกาตัวนอนโลปอลเตนักกิทาดิงวายกิกาตัวนอนโลบะห้างอ่างาดิงปัสยันมินทันนาโตอ่างาดิงเตเป็นนาเตกากเด่นเกยเลยตุงวายเป็นวานตุงวายตัวนาเตกากเด่นเกยจังอ่ะชีดิงสงอามาวาริงาบังมหินอนโลหุมพิโกสุงไปดิงสงอามาวาริบังมหินอนโลปัสยันนุสยัดสางอินาไม่กวางสุงไปดิ้งสงมาวาริงเงินฟันกิคินอนโลมิลิมเบียกสางอินะตูนี้นะกวยมายะอิตัวดิ้งทูเตียตูไลตะกิตัวทูเตียเอเตอิกิกาลกิงมหิมกันหิงเละอลิมเละอามินนัมบัตเตอาโซเตเป็นตูนี้นะบางจิริงจีปัสยันอีเปียกฮับเตโตยนะโมสีเลตุโนลาสดิ่งเฮียงนักนบดิเวนเดนอาลากิสัจยาจัตเตแอคชั่นโตกิจิยาจัตเตมีปีอินละต่างอิสักจิยาจัตเตอีโปอีโคมบีเวนานบดานมิวสิกเตบังเงินองไงสักโลซอกเดือดเจียงอ่ะมีปีโอกิสัจยาจิยาวานตุงลิมจิงนักจักนบดิเวนสเตย์ซูเลย300จังอ่ะอะไรสเตย์โอเบกิจักจังอ่ะสเตย์ซูดานเน่มีปีโอเตย์จักจังอ่ะพัดนาจิยาจะโอหินะอีลุงนัวมีนะอีจียงมาสักินะมิวสิกตุ้มเตต้องเสียมจางนบเสียมมีเพียงสองทางอ่ะเสียมโอเตงไงเสียมหวานตุงอีตุนดงอผัดดีป่ะหวานตุงอีกาตกจังนังโอนะประเสียนักกิผัดดีไรจันนี่เป็นผัดดิ่งสูดดิ่งยังกัวโซดิ่งเฮียงซาตานเลอัมมาคำสั่งจัวเตเข้มเปไม่ลีสงักกิคูลิงอ่ะกิฮาลิงอ่ะตัวคิดยังอินประเสียนินวานทักเลยทักเอเดียริงองบอลสักดิ่งอ่ะตัวทูเป็นทุมานตักไอจริงเอาอีเอเดเป็นบางจีวานตุงกัมมีเตอีฮาเลลูยาวานตุงกัมมีเตดานี่นะอินุนตากดิ่งไงเว้กอลำของอีเจจังปอคัดเด็กกิจูเอสกัมมิสักเปียเน่ลำเกยเขาอาเตนเน้นหวามลงสามเว้นมาเดใส่กาของเสร็จบิงของตวงนวมนอนละเวเอ้ปัสยันมีเตต้องยาเตเนกไม่แน่นอนโลดิ้งยาเตสิลดานสิลนอนโลดิ้งยาเตกิศกดานกิเซมนอนโลบางวานตุงนุนตากไอนุงตะตายังฮาเลลูยาอัตเตลเซียมดินตัวบานทุพังเปียแฮนเอ้เตเป็นเลยตุงมีแต่นุนตากดานไม่อานุงตะดิ้งฮิโลเลยตุงมีเตนฮิอาลายเตชิมฮังเอ็นฮิเตชิมจิตาชิมเลยตุงมีเตนะซุมเลบายซงอากิเดลเกกิตูเกซุมกงมังกงกิตุนเกเอ็นเปเคจิอาจ้ะบางห้างเจซูตกิมูลูกาเลสซอมเลเกียนเนวกวนะเจเคนเจซูตกิมูจังบังจีตูบาคันเดอัลลังมิซองเตกเปดิงอีจีงาดิงง่ายสุนปานเปเคดิงเลยตุงมีเตนงาดิงบางจีเลเข้มโจดิงบางจีเลตำงาดิงอาจีลายตะกะเอ้คริสเตียนเตนวานตุงกัมมีบางนุงตะเตนเปเคดิงตัวไปนะองดิมดิงเอ็นเปเคดิงองดิมดิงหอมไงเราดิงดิมแลดไงเราดิงฮิเซนไฮเวเปเคดิงตัวจังอ่ะปัสเซียนีตาเตหินาเจสุองไปดิงเป็นบางเจกไว้ฮะเจสุองไปดิงบางจีเจโลตะกินิงาขี้เจนล้อบุยากไว้เจสุองไปดิงกิโดนาเลียนปีเบยดิงฮิเซนไฮเวเตลเราจีมีอัลมอลเบยดิงอมนอนเราดิงอาจีโรปงองยามีอาจีเป็นตัวหุ่นเจียงน่าเสดีเป็นจูเซนนักเสียดีเป็นเลยตุงบุบอัฐกากิเคลิงอนุนตานากิเคลิงอิซีสากิเคลิง
เยซูหมายตั้งอามุดิงฮีหังตัวหุ่นเจียงอินะปัศยันได้นาจริงดิงอ่ะวันตุงอามาได้นากิจินมาไปเลยตุงอ่ะนั่งอินุนตากนาสุงอ่ะเยซูไปจังกิจิงเดียมันอินเอเดนบางจีมัวตุงลำเอ็นตัวอินะโอ้เกหูนาคอยปนองไปดิงยามวันตุงเลยตุงอ่ะบอลปาเกียงปะนะองไปเดียหิมันอินวันตุงเลยตุงอ่ะบอลปานั่งมามินทางตาเห็นกันเองนาหางอินนั่งมามินทางเห็นกะกำตันนาหางอินนั่งมามินทางเห็นนั่งมามินเสียนนาดิ่งเลี่ยมตัวปาเสมนวมเก่งฮีนวมเก่งกิสวงยิงเสมละยิงตัวปานัทธากิสามิงจีนะเอเทนะมัวตุงลำมิดส่วนนะอีกิทางสับบางหูนะสงสารหอยโลในเต้นสงสารหอยโลลาเขียดโซนาดิ่งหูนะวานตุงละมะวานตุงกบอลปาเลยตุงกบอลปาจังเป็นองไปดิ่งอ่ะตัวมันองไปจังเอเทนะปอลบางอินะองทหารสักเยซูคริสต์บางอินเอเดนบางจีนาเข้มเปียวอีเทฮีโซนัดิ่งทุยในฮีบางห้างเอเดเป็นบางจีเอองอีปาหางอินะฮิทูเข้มเปียวบางจีกวาลโซเตตุงะกวาลโซเตฮีสงสันนายเอเดองอุกนอนโลกุกตานบนายเอเดองอุกนอนโลดูพวยทำนายองอุกนอนโลสับบัดเตตัวเอบวยนอนโลสันินสัเสียงโลเตตัวบวยนอนโลนูเลปาลุงกุลนาเตตัวเอเตบวยนอนโลบางห้างตัวเตอากวาลโซเตตุงะกวาลโซปาเยซูอินเกยตุงะวางเลียดนาเข้มเปียวองกิบยายปายุนลาวเกยุนปัสยานุมุลลาเกยซององุมุนจีนะอิโตปันเอเตองสัมฮีอุเดนาอุเตตุนินตอบนั่นเองนะสงสารหอยโลนี่อิงไอ้ไว้เจียข้าเชียงเธอน้องพกสักอมเลยปีนาตัวนำนาปนองดินสักดิเววะอามิดิกวีเวไม้ของอ่ะเฮลเลียงอ่ะเจียของฮิคาเลงมาเด้อ่ะเชียงขินวีเวอีฮาเลยไว้ตัวปานน้องเฮลดิ้งอมรวยข้าเชียงเธอน้องพกสักเกย์เบลกักเฮลเกย์เลยเปียงเกย์ไอจีอักเกย์พกวิลเวลนักเกย์เตเอ็นเซกิวนลามิวสิกทรงจริงสักเซเกย์นี่ลุงชิมเชียงตักวิตัวปาองหูอินเฮียมุนักเกย์ปูกงอกไงตัวปาน้องพดเกย์เลยกันุนตากน่ะกอินกวนสุงกะปอลเปียกะขัวกะตุยฮิซอนเปียงเกย์ไงตัวปาเกย์กิสามิงเออโมเตลักอโมเปนี่ไงเจียปอลินอตางกูมาบังอ่ะกะกิสิกดิ้งขัดอเมย์ตัวปากะกิเคลดิ้งกะสงสารอยโลกันุเสียโซโลขัดอเมย์องหูโอมัวตุงละเมนนี่ไงจีน่ะตัวปานองพกสักอมเลยเฮปีนาตัวนำนาปนองดินสักมันนลมเตอดินมันดิ่งเกี่ยวนี้ขอมปีปนะตัวสงสารหอยลงเตเป็นเยซูสอบสักดิ่งยังตัวโนชิสันโตอยากกิสอบดิ่งเตหิหังตัวนี้นะฮิขอมปีปนะเงียไปดีเราเอวันตุ้มกัมมีเตดานะนุ่งตะดิ่งยูเอสกัมมีไม่ดานะนุ่งตะทีโลวันตุ้มกัมมีดานะอนุ่งตะดิ่งเตหิหังลุงดามีตัวปันนาลุงชิมซุงวันนังไงสุดนาเตองเทีตัวป้าโอฮิขอมปีเกยมอกเจียโลดิ่งหิงทุนียนักเสียงทนน้องพกสักโจนายโลกหิมันกัวโจเตตัวกัวโจปาโตปาวิสักินลานังมาหอยนาเตกันเอกกระโดดนากระคำตัดกระลุเฮกนาเตโตลุงดำนาทัวต่างกูเทดีนะโตปากัวโจเตตัวกัวโจปาฮิดีนะโตปาองโจปินชีนะนักกีอาบุนนันนุนต่างนาสุงะตุนีนะโตปานังมาขเสียงเท่าโลตัวเปียงเทโลกหิมันอัฐกินตุยภูมินาโตกิอาบนัวมิงอาชิยมเล่เฮปีนาโตเฮียองดินสักุนฮิลัมปังะ sorry ฮิลัมปังะsiapa kai kianga siapa kai nanga mai lama na om sakin la siapa kai kianga tui ki phum nuam lim the he bi na to siapa kai kiang pai sakun tu ni na to pa nang ma sunga adam sain chia nuaming nat na lung sim na nai zong in taksan na nai zong in nei ngai to pa ke lo kain kon pi te sunga zong o me chia dam na lungul te hi tanga he pi na to la ya ong pai sakun ka chi nuam ke dam na to pa lungul ngai chi pasalian pa hi tanga thunget na ong nei sakhen la adam lo te aring ina khala mai zon taksan ham lo te arina thunget na to ban to ba kyanga thum na pasalian pa ina ong nei sakhen tole pasamang pi to kilai ni ma le pasamang pin ya ong hi sakik le ma de pasamang pin nang ya adam lo te aring tak sadam lo te ma de tak sadam lo te aring nalung sim sung wan ki ap nya dun la ma de tak sadam lo te aring in i adanga ading te i zong sat hoi lo te inu siat ke le
องกิปอร์เข็นดิ้งปัสยานาเลซาตานองกิเข็นเงียวดิ้งเองไว้อีไปเงียไอไปได้เลยซาลาซาโลวอดละวอดโลองกิเสกเฮดิ้งหิมอกไอมันอินตัวน่ะอีหุ่นต้มมาตาบังตัดเอ็นหุ่นงาดิ้งเทโลหมายกูมาปล่อยบอลดิ้งจีเกนห่างอีหุ่นนั่นองเปียกนอดโลดิ้งแมวจงกิเทโลคำสั่งนู้นน่ะเข้มมีดิ้งเตนะบอลเทโลหุ่นองตุงดิ้งอีจีตูนี่เลยซ้อมนี่เลยนี่ขัดเวียงตุงกินบางหุ่นนั่งตุงกิงดิ้งเทโลอีบางเอ็นหุ่นพายงาดิ้งเทโลตัวปลาหมายนู้นฮิดานะอีกีอาบเทนดิ้งเอ็นเนโลอดังตัวตัวกงสับลูอดังตัวอัมเตยะอดังตัวอัมเตเสียส่วนบางอินเฮปีนาโตยะตัวลุงชิมตักสะดำนาลุงกุลเตียอดังตัวเตียตัวเราสงสารหอยโลอันนี้จังเบลน้ำนาตะกวนนาดิงุนล่ะตุยกิภูมินวมเตเฮปีนาโตยะเสียปาคายเกียงะมาเดเดินเจ้าตุยกิภูมิดิงเตสงยินะตัวปะตัวนี้นะอากิภูมิกิงนวมมาฮีสงยินะตุยกิภูมินวมเตเสียปาคายเกียงะเฮปีนาตงไปสกุลล่ะฮีคอมปีเป็นอากาโตเจียงเงียดดิงถวยตัวเจียงเงียดดิงปัสยันกำมัลตัวเจียงเงียดดิงฟิลิปเปียเลียนเนวเกียนนาสงอาเกนมาบังอาหอยทูเตอเดยหวยไออีถวยอบาตาหวยทูเตโตกิริมสักดิงเฮียงอีไปโกมินะไอเสสอมกุลงานสอมนี่เลยลีนาสงบังเจ็บปัสยันินน้องเง็ดมานางอนุนน้องไปมานางอนุนกงดองฮีจิโมกไอมอตัวนี้นะลุงกุลนาตัวไปนาเทตัวปานองเทฮีวานตุงกำมีบังอินุนตากโลนาเทตัวปานองเทฮีอีกินโลนาเตอิทันเอมนาเตตัวปานองเทฮีมีทัดเตจงตัวปานอโมนาไมสักทีกุยเทคำเทจงอินนูเลปาโมนาบอลกุตาทงเกียสักตัวมีนาอมเตตัวปานบางจีนโมนาเตวูบางกงงูสักกี่ดีสีบางอาสนางเงินกระตาโอ้นหินาบางตรงโซนินลาเกนนโมนาเตกงไม้สักดีงาตัวอินเฮปันินโมนอนลอยนะโมนาบอลนอนเกนอิตัวปานองจีฮีลุงดำฮีหังมาเดลุงดำหังอินเฉลียนเปล่าทรงเหี่ยอมแฮนล่ะอินหุ่นสาวละเกนี่นหมอหัวมีนะถูเงินสักนี่นะอีไปมาอีไปนะหางอีตัวบ้าอีลุงชิมงเทียอามีมาลขัดขราถุงกิงเงินสักมันโลดิ่งให้มันอินเสียเตนะตัวบ้าโอนั่งอามายงไปนะหางทีเดเจ้าไม่ได้ต้มกิมจริงอะถุงเงินนะองในสักดิ่งอะยาเสียส่วนมางเงินองปันอินตัวคิดเดเสียมางปีอินตัวคิดเดเสียเลียนปาวินตัวคิดเดเสียปาคายตัวคิดเดเกนอัตบนางคุมนี่ก็ต้มกิมจริงนะถุงเงินนาในนี่ไม่ได้ทุกเหตุนานี่อดิ่งเตยจนยมนาแต่ก็ทูนังเงินุนข้าเสียงทงกิบวัวอันดิ่งฮีตัวปลาละมาอีกฮีนักเลยตัวปลานะฮีโคมปีเป็นกิเคเลยนะโอ้ฮีเนสวิลโคมปีเอ็นเอดีโซมละขัดนะเกยกิรำดังยังไงก็สงสารหอยโลกเตตัวปลาน้องโจปีกีเกยจีนะไอเตลุงดำนาทูอตางโกลิงเตยังเตจีบังลิงเตยังเยซูสิสันเล่อีทุกเกนะเตจิปันนาโตโดยมังปะโจดิงเตยังตัวนะอย่าจะส่วนบางนี่นะฮะไม่เมงทูเปนี่นะฮะทูเงินที่งาตัวคิดจังกิเปซอนเหลือนี่มั้ยเลยอีไม่จึงเกยขาเลยกิเปซอนนี่อ๋อวางเรียนนาเลมินทันนาตกิดิมเขาเตียงเบียกตัวปะเสียโนตัวนี้นะทุพาตั้มปีนองเปียกนาเตลักะอันวมพัดเดวเดวินตัวปะเขาเตนะก็กินอยู่อ่ะจงกะหำพัดเดวอ่ะนังมาโมมาไอสังนาเตจงอ่ะฮีจินักกิเตลัวนามินป่าตอยนาคงเปียวฮีวางเรียนเปอร์เซ็นต์ป่าตอยนาอัดทัวเป็นนางาตอนตุงตาอินตัวนี้ตัวป่าอเดวเดวนาฮีกมายังดิ่งเตยลุงกุลนาเข้มเปียวนังมานะเกยสันนาเตโรโซฮีอามาเตสุงะตัวป่าอาเห็นจิบเขาเตยมูเทยโลขันนี้น่าเสพน่าจงอมข้าจงเฮขัดเทยไม่ดีตัวป่าลุงสมัยจงปุ่มเปียจงตักสายจงสวดตังนาดำนานังมาโตทุกจอกิขอลขบนาเบกทำนนะฮิเลยตุงนุนต่างนาเตอีลุงกุลจีเลสายลุงกุลเข้มเปิลนุเซจวินะนังมาอีขาท้าโตนังมาลุงกุลจอกนาอสางจอเลตุงลำมูเทโลนาเตเข้มเปิลลุงกุลจอกนาทัทักเตองกวดสังเงียตาอินอามาวเตตุงะอามาวเตอหิจงอินะอามาวเตอกิบังฮิตกาอามายงกาโลเตอหิจงอินตัวปากอมนาวะกูเตนังอนินกสุงวะกัดเทโลฮักษาณตัวก็เกณฑ์เขียนเทลูก็เตียงเห็นจิบหน้าเข้มเป็นองค์เพลินะเยซูขจิมินเละอามาสิสันเละองค์กิเปียกเขียนหน้าหางินโมนาปนินสวตังนากอลตันนาปนินะสวตังนาเตตัวปานังมันหำพัดจองนาเตเละขัดเสียงถูกว่านั่นองมางะสันตัวปานังมันองค์จะปีสักตาอินนาเรนมีเยซูขจิมินสวงินท
thu pha kong nget saking piak sakin to pa pasiano amen anung ta kong bia ku pa pasian i na to kidim pasian ne hi a ko te ong in ma pasian ne hi nang lo pasian nang ka nei ke yu hi nang lo lamet na mun dang ka nei ke yu hi to pa Jairus ina atanu china a thei tak changin nang kyang ang pa yin sapa nang kyang panin to pa achi azong kulowin to pa ama na na mun panina a ina atanu to pa nang man na pai tak changin asi na pan na leng a tho sak pa na he o to pa tunin dam lo khem pe na maya kong pa yu hi to pa kakilo sungwa dam lo na kan yu hi kalutang sungwa dam lo na kan yu hi kahut ka ban te u dam lo hi to pa kapumpi wan na dim hi o to pa avang lian pasien tunin to pa Jairus tanu tunga nala wang let nate Lazarus tunga nala wang let nate ko te tunga khat ve yung kilang sakin la po to pa dam na to pa ang petayin amen o to pa nang ma kung muang hi o to pa lung sim sung dam lo na jong ne yung ei to pa o to pa mi hing hiung mi te en na mi te huat thei na mi te muda thei na câu le câu hi ki sak thei na to pa lung tang te ne yung to pa tua khem pe Jesus Christ san Calvary mol tunga na buak vang lian ai to pa he pina to tua vang lian na tong lot hiat sakin to pa amen tua khem pe ong sop siang sak ngiat tain amen o kapian pi ulung sim hoi ke yung ai to pa lung sim hoi ong guano amen o to pa tunin nang manong piak ding lung sim thak to pa kong nghe nu he amen to pa nang man na kam chiami no te tok thu chiam thak ka bol tak chiangin no te suang lung tang khem bo kong la khiat sak dinga no te tunga satak lung tang kong pe ding hi chi hi o to pa ko ka pian pi ulung sim dei non ke yung to pa nang ma kyang panaong pai lung sim thak dei zong amen satak lung sim hi lung sim thak ong guanin ngai sun na thak ong guanin mi abura lung tang to pa ki na tong lai sak tain mi aeng thei to pa lung tang to pa lung kim na tong lai sak tain o to pa ko le ko ki phat sang na lung tang hep khiat sakila kiniam khiat na lung tang guan tain o to pa ka lung simu dam na ang guanin ka pumpiu taksa dam na ang guan tain ka to pa sumin suang nge nung vanam ko te biak papasiano amen amen amen
วินะตัวป้าโอหิงตั้งอาตัวป้าจะชัวดอนดิ้งอินองดำสักเล็บอาเมนไอ้ห่างก็สีดิ้งอลาวก็ฮิเกวฮีก็สีน้าวันบางมาเขียนน่ะในโลเปียจบบินเกนมาบางอินฮาละนังมากงพัดลูกตัวป้าก็นังพัดว่าแม่นังองเปลี่ยนว่าแม่ก็น้อมใส่นังอินหาจงเกณฑ์เขียนว่าลายตัวมันอินหุ่นอสอดนอนเกลดิ้งอาตัวป้าเยซูองคุมใบดิ้งอาหิเลกว่ามาก็ตักษาปุ่มผิวสิเสลวินหิงตั้งหากาสังขัดแทนลีตูลีเตละกะลุงกุลซิงฮิเตก็เลยตุงจิกจีเลสาลุงกุลนะฮิเลจงตัวปานังทุเอนูแฮบินาโตเกยบังเลียนาฮาลัมดัมนาลุงกุลเลดักสะดัมนาลุงกุลฮิลายะก็กูกันเอาแต่แค่เปียวจงตำปีอมินนั่งกงทุบนาเต้องดองอินละนาดีบางฮีเฮนโอก็ตัวป้าเยซูมีสวงอินกงเตียพุยป้าปะเชนโออาเมนป้าปะเซียนมิงเตงโบลังในตัวป้านังมังบอลปังในป้าเทียตุนีนะตุยพุ่มนาโตตุยพุ่มกิกดิ้งไอจงอินอภูมิทักดิ้งเห็นสันนางในนุจีในจงอินอูบอยจงอินเลียมวนไว้จงอินตุลายตะกินเกาตงอมคอมเทโลเลียขันลุนและต่างส่วนทางเตนังมาไม้นวยะพลปากุมปานองซางอินมีปีไม้และนังมาไม้นวยะตุยพุ่มนาโตเตติงปังดิงอินเข็นสันนาในนาเตวะอดียกเดียกินอูบอยไอ้กวนสุงอาดิงอินหำสมามาเข็นสันนาเลียนเปียเข็นสัตยาตัวป้าสระเมสกเลียเบนิโกเตนะมิลิมมายกุนเกยนุงกับภาษาหนุ่งหนุนเตองหนเกยมาเลจงกุนเกยนุงจีเข็นสันนาเตอันนี้งำนาหางินไม้ลำหักสันนาเตอภูลงำเซมเซมดิ่งเอานาเตปีจินนาเตนับยักสักตายินฮิจิยังดงเข็นสันนาในขิดอามาบานลายเตียจงหางสันนาเลนัทุบาโตนับพุงฟูสักตายินจีนมวนดังส่วนดังในโลกตุไปเจซูขจิมินสวงอินทูกงเอตสักีปาปเซียนอาเมนอีเวกินะตัวใดนั้นอมลายนี่นะลำกายเตยนะมาเดมัวเสียงทูองปันดิงว่าสะโคมเจียดิงหังอาลุงคำนาดานาเตอมนอนโลดิงตูนี่อาตัวปานี่อีกเปียงนาเตอีจงสัตหอยโลเตตัวปาองโซปินอิจินาเตเข้มเปลวเป็นมันในตักดิงอาหิมุนไปนะนุนตักกิเคลนาตักกินฮิเลยตุงมาจงอินกวนส่งปอลไปส่งอิมิมัลมาส่งหอยจงนาละมาตัวปานองขดิงาอีละเม็ดไอมัวเสียงทัวเอเตอีตัวปาโตมังคอมตอนตุงดิงยังตัวปาหอยนะอีตัวปานะองหูโซดิงอินวางเลียนะตัวนี้นะวันตุงกำมีบังอินุนตักโซโลนาเตวันตุงกำมีบังนุนตักเทนาตัวปานองหิรตัวดิงาข้าเสียงทวินเอเตทุมานะองกาลส่วนปีเซมดิงานี่ขัดคิดนี่ขัดเจสุอสุนเซมเดี๋ยวนี้นะเอ็มเอฟลับโบลักกิสักมาบังนี้นะไปหนิงเจสุกัสุดดงเจสุกัสุดดงเกกับไปดิ่งคริสเตียนนุนต่างนั้นอะโคลนุนต่างนายฮิโลฮีจีนะอิโตปาพัดหอมดิ่งเฮียงมิวสิกงอนสักวกไว้อินสตรูเมนต์เดมะอาลามาลงไงสุนโคมินามาเดมัวเสียงทูตะตักเอตังเงินลัวดิ่งบางซาตะการหวมดิ่งอีดิ่งไงตั้มบีเตตะจงกิมุกิกลายดิ่งองนุเสียอีดิ่งไงเตตะจงกิมุกิกลายดิ่งตัวเตตัวนี้นะกิเคลเป็นกิเคลตากรวยหอมปีไปเป็นหอมปีไปตากรวยตัวปากำมีกะฮีจีนะเอเดนะตัวปาพัดนะมัวเสียงทัวอีอมดิ่งเสียเดงไงสุนโคมินาตัวปาพัดนาลาเสียดิ่งยังตัวป้ามัวเสียงทศวรรษเองดิ่งตัวป้านเอวสัมเดเน่
xiang thâu tung à tên đi nhỉ tàu ban ấy hồng sáng bên lùng kín nan na si na om non lâu na katun ning ka ngak lang Jerusalem ta Jerusalem ta tuang loa ba Baba keleng dia jadi và bằng cái lệnh dài đi a pe sau te ki phong non lo đi a pei sa un te ki phong non lo đi nung nom na ta ki nung nom na do ki đi mùa sáng kim na lao na gam pani san qua sa đi hong sia sia li sun qua sa đi dây la hong Jerusalem Jerusalem ta toàn loa ma quay na te om lo đi ki wan na te om lo đi hum pinel kale bong tal hoi te pi nel kai le bong ta hoi Yom ta bangi ki kori Kupi kilo te katualan Kupi kilo te katualan Now pang te kimaling Now pang te kimaling Kay bong te tuno hoi te Kay bong tere tu no hoi te long ta bangi ki kori wa sia gimna lao na gam pani san qua sa đi hong sia sia li sun qua sa đi dây la hong tulay tak inuntak nate
หักษาใบลมขมันแต่ยังมัวเสียงตัวไอเตสอดโดยนี่คอดิ้งอ่ะอีโตงอ่ะดิ้งอ่ะตัวรำนาหูเตอีสังดิ้งอ่ะอีโตปาตัวอีมังคอมตอนตุงดิ้งฮีวันสังเบลนามุนาอมคงเบียกตัวปาฮีบังทูเตฮีบังนงไวหอมมันนะพัดนาปะตัวนาคงเปียวฮีกูเตียริงอภาอบอลนังมาในเฮียนังเบกินเทเบกโลวินตุนะกูเตลักษงองฮิลขินตาในมันินพัดนาปะตัวนาคงเปียวฮีตูนี่นะลุงซิมนาเข้มเปียวตัวปานังมาเกียงปันดำนาองงาสักตาอินตักษนาเข้มเปียวทรงนังมาฟังเล็ดนาโตองโลนสักินลาดำนาเตองเปียกสักตาอินโดยมังปะบังซาตะกินกิโลวินองโกยตมะเละตัวปาโอก็วารินอภาบอลในมันินนังกงพัดเวเวลฮีตูนี่นะนัตโนองดิงเข้มเปียวสงสัตนาเตหอยโลเตเข้มเปียวนุเสียโจนาดิงทางกวนินลากวลโจเตตัวกวลโจเตนาตาเตองมิสักตาอินตูนี่นะมาเนี่ยกงดินนาอุตปาซาตันกวลเลนาป้อยขามนาองสวกสักินลานังมากวลโจนาป้อยขามนาองสักตาอินกานุนตางนาสุวะนังมากวลโจตัวปาองสักเงียตาอินนังมากงเลียนสักุยกาลุงตังเข้มเปียวนังมาองบุบลากินตัวปาองเปเทกิวนังมาอินกาลุงตองลานลาองเสกินลาเบลเสกปาตัวปานาเดนาบังอินองเสกองซูนตาอินตัวกิบันกานุนตังนาบุบุนังมาดิงินกาคาบดินอนุงตังอำเลวานตุงกัมมีบังอินอนุงตะโซดิงินกัวโซเตตัวกัวโซฮิดิงินนักเสียงโตน้องกำจำกัวนุงมีมาลกิมตัวน้องบัวสุกดิงลุงดำโกเฮปีปดินกันเอกกระโดนดิงเตะเข้บงทุพาองเปียนจีนเยซูคริสต์มินสวงอินทูเตเฮปีเงินของกูในของเบียกโตบาบเซียโนอาเมนอาเมนโตปันทุพาองเปียเฮน